เรื่องนี้เป็นหนึ่งในซีรีส์มันอยู่ในยานเพื่อนๆที่ยังไม่ได้รับฟังตอนที่แล้วหรือว่าเรื่องอื่นๆสามารถรับฟังได้อยู่ในเพลย์ลิสต์ข้างล่างนี้เลยนะครับบันทึกของโรมานบทที่1จุดสิ้นสุดของมนุษย์ชาติเดิมผมไม่เคยคิดว่าวันสิ้นโลกจะมาถึงรวดเร็วและไร้คำเตือนเช่นนี้มันไม่ใช่เพราะโรคร้อนไม่ใช่เพราะสงครามหรือโรคระบาดแต่มันเป็นอุกกาบาตวัตถุขนาดใหญ่เกือบเท่าเกาะไต้หวันที่พุ่งเข้ามาด้วยความเร็วเหนือจินตนาการทะลุชั้นบรรยากาศเหมือนหอกไฟของพระเจ้าที่ขว้างใส่ความเย่อหยิ่งของมนุษย์ไม่มีใครเตรียมตัวทันแม้แต่นักวิทยาศาสตร์นักดาราศาสตร์หรือใครก็ตามที่เห็นมันก่อนใครยังไม่มีเวลาอธิบายสิ่งที่เห็นให้สาธารณชนเข้าใจมันกระแทกมหาสมุทรอินเดียในค่ำคืนหนึ่งเกิดคลื่นยักษ์สูงกว่าตึกราฟ้าลมกระโชกแรงเหมือนภูเขาทั้งลูกถลายผ่านผิวโลกและต่อจากนั้นมันคือความมืดมันคือเท่าฐานจากการประทะพุ่งขึ้นปกคลุมท้องฟ้าทั่วโลกแสงอาทิตย์ถูกกลืนโดยม่านฝุ่นหนาทึบฤดูหนาวนิวเคลียร์เริ่มต้นโดยไม่มีสงครามเรเวนเคยบอกผมว่านี่มันไม่ใช่การลงโทษแต่มันคือบททดสอบสุดท้ายที่เราควรอยู่รอดหรือว่าไม่ในความตื่นตระหนกท่ามกลางคลื่นผู้ลี้ภัยไร้จุดหมายและดินแดนที่ไม่สามารถเพาะปลูกได้อีกต่อไปเสียงหนึ่งกระซิบขึ้นกลางห้องประชุมฉุกเฉินโครโนสหมายเลข9จะเป็นทางรอดสุดท้ายของมนุษยชาติผมในตอนนั้นเป็นแค่เจ้าหน้าที่ด้านจริยธรรมขององค์กรโลกผู้มีหน้าที่นั่งลงและตอบคำถามว่าอะไรควรทำอะไรไม่ควรทำแต่เมื่อท้องฟ้ากลายเป็นสีดำและอากาศเต็มไปด้วยกลิ่นไหม้ผมกลับกลายเป็นหนึ่งในไม่กี่ล้านคนที่อยากมีชีวิตอยู่รอดและเรเวนเขาเป็นคนแรกที่ลุกขึ้นมาและพูดแทนความเงียบเขาบอกว่าโครงการนี้จะพาเราไปไกลกว่าความตายใกล้ถึงดวงดาวใหม่ที่ยังไม่มีบาปใดจดจานผมเชื่อเขาในวันนั้นทั้งที่ฟ้ายังไหม้และพื้นโลกยังสั่นสะเทือนบางทีมันอาจเป็นผมที่ควรเริ่มตั้งคำถามแต่ผมไม่ทำและนั่นอาจเป็นจุดเริ่มต้นของความผิดพลาดทั้งหมดบันทึกที่2โครโนสหมายเลข9ความหวังแห่งดาวเคราะห์ที่ไม่รู้จักชื่อโครโนสหมายเลข9ไม่ใช่เพียงแค่ยานอวกาศแต่มันคือศพของอารยธรรมที่ถูกจัดเรียงอย่างมีระเบียบพร้อมที่จะล่องลอยไปในความว่างเปล่าเพื่อหว่านเมล็ดพันธุ์มนุษย์ไปยังดินแดนที่เราไม่รู้แม้แต่ว่ามันมีอยู่จริงหรือไม่ภายในตัวยานมันยาวเกือบ10 กิโลมันคือห้องแช่แข็งนับร้อยนับพันที่เรียงรายแน่นขนาดโครงสร้างวงแหวนหมุนเพื่อจำลองแรงโน้มถ่วงระบบ AI ทำหน้าที่ควบคุมทุกอย่างอย่างเย็นชาและแม่นยำไม่ใช่เพราะว่ามันฉลาดกว่าเราแต่เพราะมันไม่เคยสงสัยหรือไม่เคยกลัวเหมือนเราทุกอย่างถูกคำนวณมาอย่างดีน้ำหนักต่อเชื้อเพลิงอัตราการตื่นต่อรอบปีแสงระบบสนับสนุนชีพสำหรับคนจำนวนเท่าที่ควรได้ไปต่อผมเป็นหนึ่งในคณะกรรมการคัดเลือกไม่ใช่เพราะว่าผมเก่งที่สุดแต่เพราะว่าผมไม่ถามคำถามที่มันผิดเอสเมลีเป็นหัวหน้านักวิจัยด้านชีวภาพที่ได้สิทธิ์ติดยานไปด้วยเรเวนได้ตำแหน่งผู้ควบคุมภารกิจและผมก็ได้อยู่ใกล้พวกเขาทั้งที่ไม่รู้ว่าควรจะดีใจหรือไม่
ทุกคนบนยานมีเป้าหมายเดียวคือค้นหาโลกใหม่และปลูกฝังมนุษยชาติขึ้นอีกครั้งจากเศษซากของความล้มเหลวไม่มีใครพูดถึงสิ่งที่เราทิ้งไว้ข้างหลังไม่มีพิธีอำลาไม่มีเพลงชาติไม่มีธงมีเพียงเสียงระบบประกาศชื่อที่เย็นชาว่าเรากำลังเข้าสู่ระยะปล่อยตัวและนับถอยหลัง10 9 8และวินาทีนั้นเองผมรู้สึกถึงอะไรบางอย่างกระซิบในใจมันไม่ใช่ความหวังมันไม่ใช่ความกลัวแต่มันคือเสียงคำถามแรกที่ผมยังไม่กล้าตอบจนถึงทุกวันนี้พวกเรากำลังหนีหรือพาโศกนาฏกรรมติดตัวไปด้วยบันทึกที่ 3เขาคือเรเวนและเธอคือเอสเมเรเวนเป็นคนประเภทที่คุณจะรู้สึกปลอดภัยตราบเท่าที่คุณไม่ขัดคำสั่งเขาไม่ใช่นักวิทยาศาสตร์ไม่ใช่นักการเมืองแต่เป็นอดีตหัวหน้าปฏิบัติการพิเศษขององค์กรรวบรวมโลกเสียงทุ่มหนักของเขาเคยสั่งการในสนามรบทั่วเอเชียกลางก่อนที่เขาจะกลายเป็นผู้นำที่ผู้คนพร้อมเชื่อฟังโดยไม่ตั้งคำถามเขาเดินเข้ามาในห้องประชุมราวกับว่าห้องนั้นเป็นห้องของเขาแม้แต่ยังไม่ได้พูดอะไรส่วนเอสเมเธอต่างออกไปโดยสิ้นเชิงเธอพูดน้อยรอยยิ้มบางและดวงตาที่มองทุกอย่างราวกับว่าเป็นสมการเธอไม่ได้สนใจโลกในแบบที่เรารู้จักแต่เธอสนใจว่าเราจะแก้โลกนั้นได้อย่างไรเธอได้รับตำแหน่งหัวหน้าทีมวิจัยชีวภาพตั้งแต่อายุยังไม่ถึง30และผมจำได้ว่าในห้องประชุมนั้นไม่มีใครกล้าถามว่าทำไมระหว่างพวกเขาเรเวนกับเอสเมมีความเข้าใจกันเงียบๆที่คนอื่นอาจจะเข้าใจไม่ถึงมันคือมือที่ถือดาบและอีกมือหนึ่งคือมันสมองที่วางแผนศึกผมเป็นแค่ใครบางคนที่ได้อยู่ใกล้พวกเขาได้ฟังได้จดบันทึกได้พยักหน้าแม้อาจจะไม่เข้าใจทุกอย่างแต่ในตอนนั้นผมคิดว่ามันเป็นโชคชะตาคนสองคนนี้จะนำเราฝ่าเศษซากของดาวเคราะห์ที่ตายแล้วไปสู่อนาคตที่เราไม่รู้จักผมไม่เคยถามว่าเราจะเป็นใครในอนาคตนั้นผมแค่คิดว่าอย่างน้อยเรายังจะได้เป็นอะไรสักอย่างบันทึกที่ 4วัคซีนอายุ1,000 ปีและความเย่อหยิ่งที่ฉีดเข้ามาในเส้นเลือดผมยังจำวันประชุมวันนั้นได้แม่นยำกว่าวันใดในชีวิตในห้องประชุมหลักของยานโครนอสหมายเลข 9มันสว่างจ้าอย่างผิดธรรมชาติแสงสีขาวเย็นชาที่สะท้อนจากผิวโลหะผิวโค้งทั่วห้องมันทำให้ทุกคนดูซีดเผือดราวกับวิญญาณที่รอคำพิพากษาเอสเม่เป็นคนพูดเป็นคนแรกเธอวางชิ้นส่วนตัวอย่างชีวภาพลงบนโต๊ะกระจกก่อนที่จะเอ่ยขึ้นด้วยน้ำเสียงราบเรียบว่าเราสามารถยืดอายุเซลล์มนุษย์ได้อีก10 เท่าแล้วไม่มีใครพูดอะไรในทันทีเธออธิบายต่อด้วยศัพท์ที่แม้แต่ผมผู้ผ่านการฝึกด้านจริยธรรมและชีวภาพมาอย่างยาวนานยังรู้สึกคล้ายเด็กอนุบาลที่ฟังภาษามนุษย์ต่างดาวแต่น้ำเสียงของเธอไม่ต้องการความเข้าใจมันต้องการความยอมรับวัคซีนที่เธอพัฒนาขึ้นสามารถควบคุมกระบวนการเทโลเมียร์ลูปในเซลล์ทำให้การเสื่อมสภาพของร่างกายชะลอลงอย่างมากทุกอวัยวะจึงยังทำงานเหมือนคนอายุ25แม้แต่ว่าอายุเขาจะผ่านไป200 ปีแล้วเธอไม่ได้พูดถึงผลข้างเคียงเธอพูดถึงการทดลองในมนุษย์เธอเพียงแค่จ้องมองพวกเราแล้วก็พูดว่ามันถึงเวลาแล้วที่มนุษย์จะปลดแอกตัวเองจากความตายและเรเวน
เขาที่นั่งเงียบมาตลอดก็ยิ้มเล็กน้อยก่อนที่จะพูดว่าถ้าเราสร้างจักรวรรดิในอวกาศเราก็ต้องการจักรพรรดิที่ไม่มีวันแก่เสียงหัวเราะแผ่วเบาดังขึ้นในห้องแต่ผมไม่ได้หัวเราะเพราะวินาทีนั้นผมเห็นดวงตาของเรเวนมันไม่ใช่สายตาของผู้นำแต่มันเป็นสายตาของพระเจ้าจอมปลอมที่เพิ่งค้นพบเครื่องมือชิ้นใหม่ของการปกครองผมควรลุกขึ้นถามแต่แทนที่ผมจะพูดอะไรผมแค่จดบันทึกทุกอย่างลงในกระดาษราวกับว่ามันไม่ใช่หน้าที่อะไรของผมที่จะตั้งคำถามต่ออนาคตของเราที่มันเพิ่งฉีดเข้าร่างกายบันทึกหมายเลข 5เราคือพระเจ้าในห้องทดลองของตัวเองหลังจากการประชุมนั้นโครโนสหมายเลข 9เปลี่ยนไปอย่างช้าๆแต่ลึกซึ้งก่อนหน้านั้นเราคือผู้โดยสารของเรืออพยพที่ล่องลอยในจักรวาลแต่หลังจากวัคซีนต้นแบบถูกปล่อยให้หมุนเวียนในระบบการแพทย์ของยานเรากลายเป็นผู้สร้างวิวัฒนาการใหม่โครงการทดลองเริ่มต้นจากขนาดเล็กหนูทดลองเซลล์แลบอวัยวะเทียมแต่ไม่นานมันก็ไม่เพียงพออีกต่อไปห้องแช่แข็งหลายร้อยยูนิตถูกละลายล่วงหน้าก่อนกำหนดโดยคำสั่งของเรเวนโดยมีลายเซ็นของผมอยู่ท้ายคำสั่งเกือบทุกฉบับพวกเขาคือผู้โดยสารที่หลับอยู่ในนิทรานับศตวรรษโดยไม่รู้ว่าเมื่อลืมตาขึ้นมาแล้วโลกที่พวกเขาอยู่จะไม่ใช่โลกอีกต่อไปบางคนตื่นขึ้นมาเพื่อรับวัคซีนโดยไม่รู้ตัวบางคนถูกจับแยกเพื่อสังเกตผลกระทบในสภาพแวดล้อมที่ต่างกันอุณหภูมิอาหารปริมาณออกซิเจนและความเครียดผมเป็นคนเซ็นอนุมัติให้เด็ก7 ขวบอยู่ลำพังในห้องโลหะเงียบนาน90 วันเพื่อดูว่าสภาพแวดล้อมที่ปราศจากการสัมผัสจะกระทบต่อการเติบโตของสมองอย่างไรเอสเมเริ่มเปรียบเทียบพฤติกรรมของกลุ่มผู้ที่ได้รับวัคซีนกับกลุ่มควบคุมเธอไม่ได้เรียกพวกเขาว่าคนแต่เรียกว่ายูนิตและเรเวนเริ่มสร้างระบบแต้มให้กับผู้มีสิทธิ์รับการพัฒนาเพิ่มเติมระบบที่วางอยู่บนความจงรักภักดีประสิทธิภาพและความสามารถในการเชื่อฟังคำสั่งผมนั่งดูตารางผลลัพธ์พร้อมกับเสียงกรีดร้องแผ่วเบาที่ลอยลอดจากระบบระบายอากาศมีบางอย่างในตัวผมตะโกนว่านี่มันไม่ใช่วิทยาศาสตร์แล้วแต่น้ำเสียงนั้นมันเบาจนผมแซงไม่ได้ยินและบางทีเพราะมันฟังดูเหมือนเสียงของผมเองบันทึกที่ 6ผมเชื่อในพวกเขาหรือแค่กลัวจะถูกทิ้งไว้ข้างหลังบางคืนผมสะดุ้งตื่นกลางเสียงเครื่องฟอกอากาศในห้องของตัวเองเหงื่อชุ่มเต็มแผ่นหลังทั้งที่อุณหภูมิถูกควบคุมอย่างแม่นยำเสมอผมฝันว่าตัวเองกำลังเซ็นชื่อเซ็นแล้วเซ็นอีกบนกระดาษที่ไม่มีเนื้อหาแต่ชื่อผู้รับคำสั่งแต่ละคนมันกลับเป็นชื่อของคนที่ผมเคยรู้จักเมื่อครั้งยังอยู่บนโลกเพื่อนร่วมงานครอบครัวคนแปลกหน้าในรถไฟใต้ดินและพอตื่นขึ้นมาผมก็ยังได้ยินเสียงของเอสเมในหัวเราไม่ได้ทำเพื่อทำร้ายใครนะโรแมนเราเพื่อสร้างมนุษย์รุ่นใหม่ที่สมบูรณ์กว่าเดิมผมพูดประโยคนั้นซ้ำโดยไม่รู้ตัวเหมือนมันสะกดที่ท่องจนขึ้นใจแต่ตอนนี้ผมเริ่มไม่แน่ใจแล้วว่าผมเชื่อจริงๆหรือแค่กลัวจะตกขบวนสุดท้ายของมนุษย์ที่ยังอยากมีอนาคตกลัวว่าวันหนึ่งจะตื่นขึ้นมาแล้วพบว่าผมเป็นเพียงแค่ส่วนหนึ่งในยูนิตที่ไม่ผ่านเกณฑ์ผมทำตัวให้มีประโยชน์พยักหน้าในห้องประชุมพูดให้น้อยกว่าที่คิดผมเลือกตั้งคำถามเพื่อให้ยังมีที่ยืนในโลกใหม่ที่พวกเขากำลังจะสร้างผมบอกตัวเองว่าเรากำลังช่วยมนุษยชาติ
แต่ในใจลึกๆผมแค่กลัวตายหรือเลวร้ายกว่านั้นผมกลัวจะถูกลืมบันทึกชุดที่2บันทึกที่1จักรพรรดิผู้ไม่เคยหลับไหลในตอนแรกระบบของยานโครนอสหมายเลข9ถูกออกแบบให้หมุนเวียนผู้บริหารให้ตื่นขึ้นทุก1 ปีตามลำดับรอบเวรเพื่อการตัดสินใจที่มีมนุษย์คอยควบคุมและไม่ให้เกิดอคติสะสมจากคนคนเดียวแต่มันเป็นเพียงแค่ตอนแรกเรเวนประกาศในที่ประชุมด้วยน้ำเสียงที่ไม่มีใครกล้าขัดขานเขาบอกว่าการเปรียบผู้นำบ่อยครั้งคือจุดอ่อนของโลกเก่าเขายกข้ออ้างเรื่องความต่อเนื่องของการทดลองและการควบคุมกลุ่มต่อเนื่องและภารกิจย่อยในอนาคตที่ต้องอาศัยความเด็ดขาดของระดับจักรวรรดิและจากวันนั้นไม่มีใครผัดเวรอีกเลยเขาคือคนเดียวที่ไม่เคยถูกแช่แข็งเขาคือจักรพรรดิผู้ไม่เคยหลับไหลระบบทั้งหมดถูกตั้งให้ปลุกเอสเมและคณะวิจัยตามคำสั่งของเขาเท่านั้นแม้แต่ AI ของยานยังได้รับอัลกอริทึมใหม่ที่ให้รับคำสั่งของเรเวนอยู่เหนือทุกตรรกะพื้นฐานบางครั้งฉันเห็นเขาเดินอยู่คนเดียวตามทางเดินยาวของยานสายตาที่ไม่ใช่ของคนเหนื่อยล้าแต่เป็นสายตาของผู้ครอบครองพื้นที่ที่ว่างเปล่าอันไม่มีที่สิ้นสุดไม่มีใครกล้าตั้งคำถามเพราะทุกคนที่ยังตื่นล้วนมีเหตุผลที่ดีพอที่จะอยากอยู่รอดรวมถึงผมด้วยผมบอกตัวเองว่ามันอาจจะเป็นแค่ชั่วคราวและเมื่อเวลาผ่านไปผมเริ่มไม่แน่ใจว่าเวลานั้นมันเคยมีอยู่จริงหรือไม่เป็นแค่ข้ออ้างที่เราพูดซ้ำเพื่อให้ความคิดของเรามันเจ็บน้อยลงบันทึกชุดที่2บันทึกที่2คำสั่งละลายน้ำแข็งที่ไม่เคยหยุดคำสั่งละลายน้ำแข็งฉบับแรกมันเป็นเพียงเพื่อทดสอบผลระยะสั้นของวัคซีนในมนุษย์จริงคำสั่งฉบับที่2อ้างว่าเราต้องศึกษาปฏิสัมพันธ์ของมนุษย์ในกลุ่มสังคมขนาดเล็กภายใต้สภาวะจำกัดคำสั่งฉบับที่3ไม่มีคำบรรยายและหลังจากนั้นมันก็กลายเป็นกิจวัตรทุกเช้าผมจะได้รับรายชื่อของผู้ถูกปลุกจากระบบกลางไม่มีใบหน้าไม่มีประวัติไม่มีตัวตนมีแค่หมายเลขซีเรียลอายุและเวลาแช่แข็งที่ผ่านไปเอสเมเรียกมันว่าวัตถุดิบส่วนเรเวนเรียกพวกมันว่ากลุ่มทดลองแต่สำหรับผมไม่กล้าเรียกมันว่าอะไรเลยผมเพียงแค่ลงชื่อยืนยันการปลุกเหมือนเจ้าหน้าที่ที่ไร้หัวใจในสายพานการผลิตของห้องทดลองแห่งจักรวาลบางครั้งระบบจะแจ้งว่าแคปซูลมีปัญหาแจ้งว่าผู้โดยสารคนหนึ่งไม่ตอบสนองหลังการละลายผมไม่กล้าถามว่าปัญหานั้นมันเกิดจากอะไรเพราะทุกครั้งที่ถามเรเวนจะเงียบและเอสเมจะยิ้มผมเริ่มเก็บสำเนาคำสั่งไว้บางชุดไว้ในช่องเก็บของลับใต้โต๊ะทำงานเหมือนคนโรคจิตที่อยากจะมีหลักฐานยืนยันว่าผมไม่ได้ลืมในสิ่งที่พวกเราทำลงไปและในที่สุดผมก็หยุดเก็บมันเพราะหลักฐานไม่เคยช่วยปลอบความรู้สึกผิดมันแค่ทำให้เราจดจำชัดเจนขึ้นว่าเราเคยช่วยฆ่าใครไปบ้างบันทึกชุดที่2บันทึกที่3แคปซูลที่กรีดร้องในความเงียบในชั้นเก็บแคปซูลชั้นล่างสุดไม่มีแสงธรรมชาติไม่มีเสียงพูดคุยมีเพียงเสียงหึ่งเบาของระบบหล่อเย็นและจังหวะชีพจรของเครื่องกลที่ยังตื่นไม่ยอมหยุดราวกับว่ามันมีชีวิตของตัวเองผมเคยเดินผ่านที่นั่นโดยบังเอิญขณะตรวจสอบอุปกรณ์ควบคุมอุณหภูมิที่รายงานค่าผิดปกติและผมได้ยินเสียงมัน
ไม่ใช่เสียงเครื่องจักรไม่ใช่เสียงโลหะกระทบกันแต่เป็นเสียงกรีดร้องเบาแหลมยาวเหมือนมันมาจากที่ไกลมากและลึกมากมันลอดผ่านท่อเสียงสั่นที่ไม่ควรมีอยู่ในที่ที่ไม่มีใครตื่นผมยืนฟังอยู่เกือบนาทีไม่กล้าขยับไปแต่ปลายนิ้วกลัวว่าถ้าเดินต่อไปเสียงนั้นมันจะตามมากลัวว่าถ้าหยุดฟังมันจะหยุดและนั่นมันจะหมายความว่าเสียงนั้นมันเป็นเสียงจริงๆวันถัดมาผมทำเรเวนเรื่องการตรวจสอบระบบความปลอดภัยของแคปซูลและเขาก็ตอบสั้นๆว่าเรารับรู้ทั้งหมดไม่มีใครสั่งผมให้กลับไปที่ชั้นนั้นอีกเลยแต่แม้แต่ผมเองก็ไม่กล้าจะไปที่นั่นอีกเช่นกันตั้งแต่นั้นมาทุกครั้งที่ผมเห็นรายชื่อแคปซูลถูกปลุกผมจะนึกถึงเสียงนั้นเสียงกรีดร้องในความเงียบเสียงที่ไม่มีใครนับว่ามันเป็นเสียงของมนุษย์อีกต่อไปแล้วบันทึกชุดที่2บันทึกที่4จำไว้นะโรมานเราทำเพื่อมนุษยชาติเอสเม่พูดประโยคนั้นกับผมระหว่างเดินผ่านห้องทดลองหมายเลข7ข้างในมีเด็กชายอายุราว8 ขวบกำลังนอนนิ่งในกระจกระดับความดันต่ำเขาถูกปลูกจากแคปซูลเมื่อ3 วันก่อนและถูกแยกเพื่อสังเกตพฤติกรรมและสังเกตอาการของวัคซีนในสภาวะไร้แรงกระตุ้นทางประสาทสัมผัสผมจำได้ว่าเอสเม่เอียงคอมองเขาผ่านกระจกก่อนจะจดอะไรบางอย่างลงแท็บเล็ตของเธออย่างสงบเสงี่ยมเหมือนนักเรียนดีเด่นจำไว้นะโรมันเธอพูดโดยไม่แต่หันจะมามองผมเราทำเพื่อมนุษยชาติผมอยากจะถามกลับว่ามนุษย์คนไหนเพื่อเด็กคนนั้นหรือเพื่อเราแต่ผมไม่กล้าถามเพราะว่าผมกลัวคำตอบเรเวนเองก็พูดแบบเดียวกันในที่ประชุมว่าการเสียสละเล็กน้อยเพื่อความอยู่รอดของเผ่าพันธุ์มันคุ้มค่าเสมอแต่ผมเริ่มสังเกตว่าคำว่าเสียสละในปากเขาไม่เคยหมายถึงตัวเขาเองเลยมันคือคนที่อยู่ในแคปซูลมันคือยูนิตมันคือเด็กในห้องทดลองหมายเลข7มันคือเสียงกรีดร้องที่ไม่มีใครได้ยินและความเงียบที่ไม่มีใครกล้าพูดถึงและสำหรับผมล่ะผมยืนอยู่ตรงไหนกันแน่ในคำว่าเพื่อมนุษย์หรือแท้จริงแล้วผมก็เป็นแค่เครื่องมือทดลองอีกชิ้นหนึ่งในมือของใครบางคนที่กลัวคำว่ามนุษย์มันจะหมดความหมายบันทึกชุดที่2บันทึกที่5ผมเขียนรายงานแต่กลับไม่กล้าอ่านข้อความของมันทุกครั้งหลังจากการทดลองสิ้นสุดผมมีหน้าที่บันทึกรายงานมันควรจะเป็นแค่การกรอกข้อมูลหมายเลขยูนิตเงื่อนไขการทดลองพฤติกรรมตอบสนองผลลัพธ์เบื้องต้นแต่มือของผมเริ่มสั่นตั้งแต่บรรทัดแรกบางครั้งผมพิมพ์โดยไม่มองจอเหมือนคนละมือที่แค่ทำตามรูปแบบที่จำได้จนขึ้นใจแล้วก็รีบส่งมันเข้าเซิร์ฟเวอร์กลางโดยไม่กล้าเปิดย้อนกลับมาดูอีกเลยบางไฟล์ผมไม่แน่ใจด้วยซ้ำว่าพิมพ์อะไรลงไปหรือบางทีผมแค่แกล้งไม่แน่ใจเพื่อที่จะได้ไม่ต้องจดจำมันเหมือนแค่ผมเขียนบาปของตัวเองไว้ในโค้ดดิจิตอลแล้วก็ฝังมันไว้ในระบบภาวนาให้ไม่มีใครมาอ่านมันจริงๆรวมถึงตัวผมด้วยมีครั้งหนึ่งผมเพิ่งเปิดรายงานเก่าภาพเด็กหญิงคนหนึ่งจ้องกล้องนิ่งๆในไฟล์แนบสุดท้ายได้บันทึกระบุว่าเธอไม่เคยแสดงปฏิกิริยาต่อความเจ็บปวดระดับ4นานถึง47 นาทีบรรทัดสุดท้ายของรายงานเขียนว่า
ยังไม่สมเหตุสมผลอาจจะต้องเพิ่มระดับการกระตุ้นผมจำไม่ได้ว่าผมเป็นคนพิมพ์คำนั้นลงไปเองแต่ชื่อผู้เขียนท้ายรายงานคือโรมานอาลีผมปิดหน้าจอแล้วก็ลบไฟล์นั้นทันทีทั้งที่รู้ว่าไฟล์นั้นจริงๆแล้วมันยังอยู่ในระบบทดลองอีก5แห่งเพราะตอนนั้นการหลอกตัวเองมันดูง่ายกว่าการยอมรับความเป็นจริงบันทึกชุดที่2บันทึกที่6ความฝันแรกที่มันไม่ใช่ของฉันมันเริ่มจากภาพที่ไม่มีเสียงเด็กคนหนึ่งยืนอยู่กลางห้องทดลองขาวเขาไม่ขยับไม่กระพริบตามีบางอย่างคล้ายสายน้ำเกลือพันรอบแขนของเขาทั้งสองข้างเรากับรากไม้ที่ฝังลึกเข้าไปในเนื้อผมมองภาพนั้นจากมุมสูงเหมือนผมไม่ใช่คนแต่เป็นกล้องวงจรปิดหรือไม่ก็ใครสักคนที่กำลังดูการทดลองจากด้านนอกแล้วเด็กคนนั้นก็มองขึ้นมาทางผมตรงเข้าไปที่ตายังกับรู้ว่าผมอยู่ที่นั่นมาตลอดผมสะดุ้งตื่นขึ้นพร้อมกับเครื่องช่วยหายใจที่ดังผิดจังหวะอยู่ข้างเตียงเหงื่อเย็นเกาะเต็มแผ่นหลังความรู้สึกมันถูกจับได้ยังคงไม่จางหายแต่สิ่งที่ทำให้ผมไม่อาจหลับต่อได้คือเมื่อผมเปิดระบบบันทึกความฝันประจำวันและพบว่าไม่มีบันทึกในเก็บไว้แม้กระทั่ง AI ผู้ช่วยยังแจ้งว่าไม่มีข้อมูลการทำงานของระบบประสาทในช่วงนั้นของผมเท่ากับว่าความฝันนั้นมันไม่ใช่ของผมตั้งแต่แรกแต่ผมเป็นแค่ผู้รับภาพจากใครบางคนที่ยังตื่นอยู่ในความเงียบหรืออาจจะแย่กว่านั้นผมไม่เคยหลับเลยจริงๆบันทึกชุดที่3บันทึกที่1เสียงในระบบระบายอากาศมันเริ่มต้นจากเสียงเบาๆในเวลากลางคืนตอนที่ยานเข้าสู่โหมดประหยัดพลังงานและทุกอย่างมันก็เงียบจนผมได้ยินเสียงชีพจรของตัวเองในหูเสียงคล้ายโลหะขูดเบาๆคล้ายเสียงเล็บข่วนแผ่นเหล็กหรือบางครั้งมันก็เหมือนเสียงคนกระซิบอยู่ด้านหลังแผ่นกรองอากาศตอนแรกผมคิดว่าเป็นหนูทดลองที่หลุดเข้าไปในระบบท่อระบายอากาศแต่เมื่อผมเปิดแผงผนังระบบและตรวจสอบระบบท่อเดินผมก็พบว่าบริเวณที่ผมได้ยินเสียงนั้นมันไม่ควรมีอะไรอยู่ได้เลยไม่มีพื้นที่ให้คลานไม่มีอากาศให้หายใจไม่มีแม้แต่กล้องวงจรปิดคืนนั้นผมเปิดฝาท่อระบายอากาศในห้องพักของตัวเองแล้วก็เจอรอยเล็บขูดๆเป็นทางยาวในความมืดมันดูสดใหม่เกินไปผมแจ้งฝ่ายซ่อมบำรุงพวกเขาตรวจสอบแล้วว่าระบบปกติและแนะนำให้ผมพักผ่อนให้เพียงพอแต่ผมรู้ว่าเสียงนั้นมันยังอยู่เสียงขูดนั้นกลับมาทุกคืนในช่วงเวลาเดิมและบางครั้งมันก็เรียกชื่อผมมันเรียกจากในท่อโรมานโรมานได้ตื่นอยู่หรือเปล่าผมไม่กล้าตอบไม่กล้าแม้แต่จะหายใจแรงเพราะวินาทีนั้นผมไม่แน่ใจว่าสิ่งที่อยู่ในท่อนั้นมันต้องการให้ผมตอบกลับจริงๆหรือเปล่าบันทึกชุดที่3บันทึกที่2ใบหน้าที่ผมไม่ได้ฆ่าผมแค่ปล่อยให้เขาตายมันเกิดขึ้นก่อนการทดลองในกลุ่มที่17หญิงสาวคนหนึ่งถูกปลุกขึ้นก่อนเวลาที่กำหนดตามคำสั่งของเรเวนผมเป็นคนที่พาเธอออกจากแคปซูลเธอยังจำชื่อของตัวเองได้แอนนาเธอถามว่าตอนนี้ปีอะไรแล้ว
ผมไม่กล้าตอบแววตาของเธอดูไม่มีความหวาดกลัวมีแต่ความสับสนปนแววศรัทธาแบบเดียวกับที่ผมเคยมีต่อโครงการนี้เมื่อเริ่มต้นผมส่งเธอเข้าระบบประเมินเบื้องต้นซึ่งหมายถึงการถูกแยกตัวไปโซนควบคุมพฤติกรรมภายใต้การกำกับของเอสเม2 วันถัดมาผมเห็นรายชื่อเสียชีวิตของยูนิตรหัส A127 ในระบบไม่มีรายละเอียดไม่มีภาพไม่มีเสียงบันทึกมีเพียงแค่ตัวอักษรแห้งแล้งมันเขียนว่าหยุดการทำงานของระบบประสาทโดยไม่ทราบสาเหตุผมรู้ทันทีว่าเป็นเธอและในคืนถัดมาผมก็ฝันถึงเธอยืนอยู่นอกประตูห้องของผมใบหน้าซีดขาวแต่สงบไม่พูดไม่ขยับเธอแค่จ้องกลับมาเหมือนกำลังถามว่าทำไมผมถึงปล่อยให้เธอตายผมสะดุ้งตื่นขึ้นมือกำหมอนแน่นจนเหงื่อเปียกชื้นเสียงในหัวของผมตะโกนว่าผมไม่ได้ฆ่าเธอแต่ในความเงียบอีกเสียงหนึ่งกระซิบกลับมาว่าแต่นายก็ปล่อยให้เธอตายบันทึกชุดที่3บันทึกที่3ห้องทดลองที่ไม่ปิดไฟอีกเลยก่อนหน้านั้นไฟในห้องทดลองจะถูกลดแสงลงเมื่อหมดกะอุณหภูมิจะลดลงระบบจะเข้าสู่โหมดเงียบสนิททุกอย่างเพื่อควบคุมเลียนแบบพฤติกรรมตามธรรมชาติตอนที่เรายังอยู่บนโลกแต่ตอนนี้ไฟในห้องทดลองหมายเลข3มันไม่เคยมืดอีกเลยมันสว่างอยู่ตลอดเวลาเย็นเฉียบราบเรียบมันแสงจากพระเจ้าหรือไม่ก็จากห้องชำแหละผมไม่รู้ว่าใครเป็นคนตัดสินใจแต่หลังจากกลุ่มทดลองเริ่มมีจำนวนมากขึ้นไฟในห้องนั้นก็ไม่เคยถูกดับแม้แต่ตอนตี 3ที่ทุกคนควรจะหลับไหลในวันที่ไม่มีการทดลองมีครั้งหนึ่งผมเดินผ่านไปโดยไม่ตั้งใจและผมเห็นร่างของบางสิ่งถูกยกขึ้นห้อยอยู่กลางห้องเหมือนรอการชำแหละในขั้นตอนถัดไปแต่ไม่มีใครอยู่ในห้องนั้นไม่มีเสียงคนควบคุมไม่มีแม้แต่ AI ปฏิบัติการมีเพียงแสงและเงาผมเดินเร็วขึ้นโดยไม่รู้ตัวและหลังจากนั้นผมก็ไม่กล้าผ่านทางนั้นอีกเลยบางคืนผมเห็นแสงจากห้องนั้นลอดผ่านประตูเล็กๆท้ายทางเดินมันยังคงเปิดอยู่ไม่เคยปิดเหมือนกำลังจะบอกเราทุกคนที่นี่ว่าที่นี่จะไม่มีเวลากลางคืนอีกต่อไปบันทึกชุดที่3บันทึกที่4เอสเมไม่ตอบคำถามผมตรงๆอีกแล้วครั้งหนึ่งผมเคยถามเอสเมตรงๆว่าทำไมเราต้องใช้เด็กในการทดลองเธอเงียบไปนานมากก่อนที่จะตอบว่าระบบประสาทของพวกเขายังไม่ผ่านการปรับแต่งจากสังคมผมพยายามถามต่อว่าแล้วเราจะได้อะไรจากการวัดการทำลายสมดุลนั้นน่ะเธอยิ้มเพียงเล็กน้อยแล้วก็หันไปสั่งระบบให้เพิ่มขนาดตัวอย่างทดลองในหมวด B12 หลังจากนั้นเอสเมไม่เคยมองตาผมเวลาตอบคำถามอีกเลยบางครั้งผมถามบางอย่างแค่เพื่อตรวจสอบความจริงในคำตอบแต่สิ่งที่ได้กลับมามันคือประโยคเชิงนามธรรมที่เต็มไปด้วยศัพท์วิทยาศาสตร์ที่ฟังดูจริงจังแต่ดูกลวงเปล่าเหมือนเธอกำลังพูดกับใครบางคนที่ยืนอยู่ข้างหลังผมใครบางคนที่ผมมองไม่เห็นแต่เธอยอมตอบมากกว่าตอบผมไม่รู้ว่าตอนนี้เอสเมยังเป็นมนุษย์อยู่ไหมหรือบางส่วนของเธอถูกแทนที่ไปแล้วทีละชิ้นทีละคำ
สิ่งที่น่ากลัวกว่าความเงียบของเธอคือรอยยิ้มมันคือรอยยิ้มที่ไม่น่าจะใช่รอยยิ้มของนักวิทยาศาสตร์อีกต่อไปแต่มันคือรอยยิ้มของปีศาจบันทึกชุดที่3บันทึกที่5ผมเงียบเพราะว่าไม่อยากรู้คำตอบทุกครั้งที่ผมเปิดปากจะถามอะไรบางครั้งในใจผมจะห้ามไว้ไม่ใช่เพราะว่าผมกลัวถูกปฏิเสธแต่เพราะว่าผมกลัวที่จะได้รับคำตอบกลัวว่าเอสเมนจะบอกสิ่งที่ผมกลัวอยู่ลึกๆว่ามันเป็นความจริงกลัวว่าเรเวนจะพูดด้วยรอยยิ้มว่านายก็รู้ดีอยู่แล้วนี่โรมานนายแค่ยังไม่ยอมรับมันตอนนี้ผมเริ่มเรียนรู้ศิลปะแห่งความเงียบผมพยักหน้าในห้องประชุมโดยไม่ฟังจนจบประโยคผมเซ็นชื่อโดยไม่อ่านเอกสารจนหมดหน้าและที่แย่ที่สุดผมทำทั้งหมดนั้นโดยไม่รู้สึกต่อต้านอีกต่อไปแล้วผมเงียบไม่ใช่เพราะว่าผมไม่รู้แต่เพราะว่าผมรู้มันมากเกินไปและการรู้มันมากเกินไปมันเจ็บกว่าการไม่รู้เสมอบันทึกชุดที่3บันทึกที่6อย่าลืมนะโรมานนายอนุมัติมันเองประโยคนั้นไม่ได้มาจากเรเวนหรือเอสเมแต่มันมาจากเสียงในหัวของผมเองครั้งแรกมันมากับเสียงกระซิบจากช่องระบายอากาศครั้งที่2มันดังขึ้นขณะที่ผมกำลังเซ็นเอกสารฉบับหนึ่งโดยไม่ได้อ่านชื่อยูนิตและครั้งที่3มันดังขึ้นในฝันไม่มีภาพไม่มีฉากมันมีแต่ความมืดกับเสียงของผมเองอย่าลืมนะโรมานนายอนุมัติมันเองผมพยายามบอกตัวเองว่ามันเป็นแค่เสียงหลอนจากความเครียดสะสมแต่เสียงนั้นรู้ทุกคำตอบที่ผมเซ็นเข้าไปมันท่องหมายเลขยูนิตได้แม่นยำกว่าผมมันจำรายละเอียดได้แม้แต่ช่องว่างในรายงานที่ผมข้ามไปโดยไม่ตั้งใจและมันไม่เคยหยุดซ้ำคำเดิมเหมือนเข็มที่ติดร่องเหมือนบาดที่ไม่ยอมถูกลืมผมเริ่มไม่มั่นใจแล้วว่าความเงียบที่ปกคลุมห้องทดลองทั้งหมดนี้มันเป็นความเงียบจริงๆหรือแค่เสียงของผมที่ไม่มีใครตอบกลับบันทึกชุดที่4บันทึกที่1ประตูที่ไม่มีรหัสเปิดประตูนั้นมันไม่มีชื่อไม่มีป้ายไม่มีแม้แต่ทางเดินบนแผนที่ของผังยานผมเจอมันโดยบังเอิญขณะที่เดินตามเสียงรบกวนจากระบบไฟฟ้าชั้นล่างสุดของโซนวิจัยมันคือผนังเรียบที่ควรไม่มีรอยแยกแต่เมื่อผมเดินเข้าไปใกล้พื้นที่ใต้เท้ามันกลับสั่นเล็กน้อยเสียงกลไกบางอย่างก็ดังขึ้นอย่างเงียบงันแผ่นโลหะค่อยๆแยกออกจากกันเผยให้เห็นช่องแคบมืดสนิทประตูที่ไม่มีรหัสเปิดเพราะมันไม่เคยถูกล็อกไว้ตั้งแต่แรกภายในมันมืดจนผมต้องเปิดไฟฉายพกพาผนังด้านในเต็มไปด้วยรอยขีดข่วนรอยมือร่องรอยบางอย่างบางสิ่งที่พยายามออกมามากกว่าจะมีใครพยายามเข้าไปผมไม่รู้ว่าทำไมผมถึงเดินเข้าไปหรืออาจจะรู้อยู่ลึกๆว่าผมกำลังตามหาคำตอบของอะไรบางอย่างที่ไม่มีใครกล้าพูดออกมาเสียงจากช่องระบายอากาศเงียบลงทันทีที่ผมเข้าไปใกล้ห้องนั้นความหนาวเย็นในทางเดินที่แปลเปลี่ยนเป็นอุณหภูมิอุ่นปกติราวกับผมกำลังอยู่ในร่างกายของสิ่งมีชีวิตและในจังหวะที่ผมหันหลังให้ทางเดินประตูนั้นก็ปิดลงโดยที่ไม่มีเสียงผมพยายามเปิดมันอีกครั้งหนึ่งไม่มีร่องไม่มีแผงควบคุมไม่มีแม้แต่รอยต่อประตูนั้นมันหายไปเหมือนไม่เคยมีอยู่เหลือเพียงผม
กับความเงียบที่ไม่แน่ใจว่าอยู่ภายในห้องแลบหรือตอนนี้ผมกำลังอยู่ในหัวของตัวเอง บันทึกชุดที่ 4 บันทึกที่ 2 พวกเขาเริ่มเดินด้วยขาที่ไม่ใช่ของมนุษย์ ภายในห้องนั้นมันมีแสงจางๆสีเขียวอมฟ้ามันมาจากท่อพลังงานบางชนิดที่ผมไม่คุ้นเคยและมันมีพวกมันอยู่ในนั้นร่างของมนุษย์หลายคนบางรายยังคงมีโครงสร้างเดิมอยู่แต่บางร่างไม่สามารถจัดเข้าหมวดหมู่ทางกายวิภาคแบบใดๆได้เลยผมเห็นขาที่งอกออกมาจากมุมผิดทิศมือที่แยกนิ้วได้มากกว่า5แผ่นเนื้อที่เต้นตุบๆตามจังหวะของชีพจรเพียงแต่ว่ามันไม่มีหัวใจให้เจอหนึ่งในพวกมันขยับได้มันเดินด้วยขาแปลกประหลาดที่ดูคล้ายข้อขาวิ่งของแมลงผสมกับกล้ามเนื้อของสัตว์เลื้อยคลานมันเดินเข้ามาใกล้ๆช้าๆไม่รีบร้อนไม่แสดงเจตนาร้ายแต่ความผิดปกติของท่วงท่านั้นมันทำให้ผมต้องถอยหลังโดยไม่รู้ตัวไม่มีใครควรเคลื่อนไหวแบบนั้นไม่มีสิ่งมีชีวิตใดควรเดินได้โดยไม่มีโครงสร้างสะโพกและที่แย่กว่านั้นมันมีแววตาที่เคยเป็นของใครบางคนบนยานนี้ผมเริ่มจำได้ใบหน้าเรือนรางที่ผมเคยเซ็นอนุมัติให้เข้าสู่โครงการทดลองหมวดหมู่พันธุกรรมขั้นสูงตอนนั้นผมบอกตัวเองว่ามันเป็นเพียงการแทรกแซงระดับโครโมโซมเพื่อทดลองแนวทางการปรับตัวตามสภาพแวดล้อมใหม่บนยานแต่สิ่งที่อยู่ตรงหน้าผมมันไม่ได้ถูกสร้างมาเพื่อการปรับตัวมันถูกสร้างมาเพื่อสิ่งอื่นและที่น่ากลัวที่สุดไม่ใช่รูปร่างของพวกมันแต่เป็นการที่มันยืนอยู่ตรงนั้นมันมองผมเหมือนกำลังรอคำสั่งอะไรบางอย่างบันทึกชุดที่ 4 บันทึกที่ 3 ทหารที่กลายเป็นเหยื่อและเหยื่อที่กลายเป็นสิ่งใหม่วันนี้เรเวนส่งหน่วยควบคุมพิเศษเข้ามาไม่กี่ชั่วโมงหลังจากที่ผมรายงานสิ่งผิดปกติที่เห็นพวกเขาสวมชุดเกราะระดับสูงและถืออาวุธกลชีวภาพที่พัฒนาโดยเอสเมคำสั่งของเรเวนมีเพียงประโยคสั้นๆกวาดล้างให้หมดอย่าให้เหลืออะไรกลับมาผมมองจากจอเฝ้าระวังกล้องหลายตัวเริ่มขาดสัญญาณภายในเวลาไม่ถึง10 นาทีกล้องบางตัวยังคงทำงานอยู่แต่อะไรที่อยู่ในนั้นมันไม่ใช่ภาพการต่อสู้มันคือภาพของความพังทลายร่างของทหารที่ถูกดึงกระชากอย่างไม่ตั้งตัวบางคนกรีดร้องในระบบสื่อสารจนลำโพงแทบจะแตกเสียงบางคนหายไปหลังมุมห้องอย่างเงียบกริบและไม่เคยปรากฏตัวอีกเลยในภาพนั้นเลือดบนผนังมันไม่ใช่สีแดงเพียงอย่างเดียวอีกต่อไปแล้วกล้องหนึ่งก็จับภาพบางสิ่งบางอย่างได้มันคือสิ่งมีชีวิตรูปร่างประหลาดที่ยังคงเคลื่อนไหวในแบบมนุษย์ครึ่งหนึ่งแต่โครงสร้างภายในถูกแทนที่ด้วยอะไรบางอย่างที่มันเหมือนอวัยวะผิดพลาดจากห้องทดลองและหนึ่งในนั้นมันสวมชุดเกราะของหน่วยควบคุมพิเศษแต่ใบหน้ามันไม่เหมือนเขาเดิมกล้ามเนื้อมันขยายผิดรูปดวงตาเบิกโพลงแต่ไร้โฟกัสเสียงจากไมโครโฟนติดหมวกยังคงส่งกลับมาเบาๆแผ่วเบาเหมือนเสียงหายใจสุดท้ายของคนที่ไม่รู้ว่าเขาเคยเป็นใครช่วยด้วยมันไม่ใช่คนอีกต่อไปแล้วผมปิดหน้าจอโดยไม่รู้ตัวความเงียบหลังจากนั้นผมได้ยินเสียงฝีเท้าอยู่ในห้องควบคุมของผมเองเสียงฝีเท้าที่หนักเกินกว่าจะเป็นของคนและเบาเกินกว่าที่จะเป็นของเครื่องจักร
บันทึกชุดที่ 4 บันทึกที่ 4 เอสเมสร้างอะไรขึ้นมากันแน่ ผมเผชิญหน้ากับเอสเมอีกครั้งหนึ่งในห้องประชุมส่วนตัวของเธอนั่งอยู่ท่ามกลางจอแสดงผลนับ10บันทึกการทดลองที่เลือนผ่านสายตาเธอด้วยความเร็วที่เกินกว่ามนุษย์ธรรมดาจะรับรู้ได้ เธอรู้ใช่ไหมว่าพวกมันหลุดออกมาแล้ว ผมถาม แต่เอสเมไม่ได้ตอบในทันที เธอแค่แตะนิ้วกับแผงควบคุมเบาๆ ก่อนที่จะหันมามองผมด้วยแววตาที่ไม่ใช่ของคนที่รู้สึกอะไรอีกต่อไปแล้ว จริงๆพวกมันไม่ได้หลุดนะ เธอพูดเสียงเรียบ มันแค่ถูกปล่อยออกมา ฉันปล่อยมันออกมาเองแหละ เพื่อให้เราเรียนรู้พวกมัน ผมยืนอึ้งร่างแน่นิ่งของทหารที่กลายพันธุ์มันยังคงตามหลอกหลอนในความคิดของผม คุณสร้างอะไรขึ้นมากันแน่ ผมถามอีกครั้งหนึ่ง นี่มันไม่ใช่การทดลองกลายพันธุ์ธรรมดาแล้ว มันเป็นวิวัฒนาการขั้นกลางนะเธอตอบสวนผมทันที มันเป็นกระบวนการที่ธรรมชาติต้องใช้เวลาหลายล้านปี แต่ฉันทำให้มันเกิดได้ภายในเวลาไม่กี่เดือน เธอเดินเข้ามาใกล้ผมมองทะลุเรากับกำลังประเมินความเหมาะสมของผมต่อสิ่งที่เธอทำที่เธอจะอธิบาย คุณโรแมนคุณยังคิดว่าพวกมันเป็นสิ่งผิดพลาดอยู่อีกหรือเปล่า หรือจริงๆแล้วพวกมันคือผลลัพธ์ที่โลกเก่าพยายามขอจากเราเสมอ ผมไม่รู้จะตอบอะไรเธอ เพราะว่าในแววตาของเอสเมในตอนนั้น ผมไม่แน่ใจว่าเธอกำลังมองผมในฐานะมนุษย์อยู่อีกหรือเปล่า บันทึกชุดที่ 4 บันทึกที่ 5 ผมเป็นคนช่วยเลือกกลุ่มถัดไปด้วยมือที่สั่นเทา หลังจากที่คุยกับเอสเมเมื่อวาน เอสเมก็ส่งไฟล์ใหม่มาให้ผม มันเป็นรายชื่อกลุ่มทดลองถัดไป6 คน พร้อมกับหมายเหตุท้ายชื่อว่ามีศักยภาพพิเศษ ผมมองจ้องจออยู่นานเกินควร มือยังคงวางอยู่บนแท็บเล็ต แต่ปลายนิ้วกลับไม่กล้ากดปุ่มอนุมัติ หนึ่งในชื่อนั้นสะดุดตาผมขึ้นทันที เขาคือมาคัส อดีตหน่วยรักษาความปลอดภัยในยาน ผู้เคยช่วยหยุดเหตุการณ์รุนแรงในเขต A6 เมื่อนานมาแล้ว ผมเคยเห็นเขาช่วยเด็กจากเหตุการณ์ชุลมุนครั้งหนึ่ง เขามองผมด้วยแววตาที่เชื่อมั่นว่าเราจะมีความหวัง และตอนนี้ผมเลือกเขา ผมพยายามจะแก้ไขรายการลบชื่อเขาออกไป แต่ระบบตอนนี้มันล็อกคำสั่งไว้แล้ว มันเหมือนว่าเรเวนอนุมัติล่วงหน้า ผมจึงทำได้เพียงแค่เซ็นชื่อกำกับยินยอม โดยใช้สิทธิ์ที่ยังคงเหลืออยู่เพื่อปิดเสียงในหัว ตอนนี้มือของผมมันสั่นจนแทบจะทำแท็บเล็ตตก ผมไม่ได้ร้องไห้ แต่น้ำตามันก็ไหล ทุกคนคิดว่าเอสเมกับเรเวนเป็นผู้เลือก แต่จริงๆแล้วคำว่ายอมรับได้ มันต้องมาจากลายเซ็นของผม มาคัสต้องไม่รู้ว่าผมเห็นชื่อเขา เขาต้องไม่มีวันรู้ว่าผมลังเลไปเกือบ11 นาที แต่ตัวเลขนี้มันก็ไม่เคยเปลี่ยนอะไร เขายังคงถูกส่งเข้าไปเป็นกลุ่มทดลองอยู่ดี บันทึกชุดที่ 4 บันทึกที่ 6 แกอยู่ฝั่งเรเวนหรือฝั่งไอ้ตัวประหลาดบ้านี่กันแน่ ผมได้รับอนุญาตจากเรเวนให้เข้าไปสังเกตการณ์ในการทดลองภาคสนามระยะประชิด เรเวนบอกผมว่ามันเพื่อให้ผมเข้าใจผลลัพธ์ได้มากขึ้น เพื่อให้เกิดเหตุการณ์นั้นผมควรจะเห็นด้วยตาของตัวเอง ผมก็ไม่แน่ใจว่าเขากำลังให้โอกาสผมหรือว่ากำลังลงโทษ การทดสอบเขตทดสอบ 9B ที่ท้ายยาน มาคัสและหน่วยเฉพาะกิจ
ถูกส่งเข้าไปพร้อมอาวุธที่เอสเมเตรียมไว้ ในรายงานระบุว่าจำลองการปะทะในสถานการณ์ควบคุมแต่นี่มันไม่ใช่การทดลองมันไม่ใช่การจำลองสิ่งมีชีวิตที่ผิดธรรมชาติกว่า10 ร่างเคลื่อนไหวอยู่ภายในบางตัวมีครึ่งหน้าเป็นมนุษย์บางตัวยังพูดได้เป็นคำๆด้วยซ้ำแบบที่เด็กยังเรียนภาษาไม่จบเสียงกระดูกแตกเสียงกรีดร้องและกลิ่นไหม้ของพลาสมาอบเนื้อสดมันลอยคลุ้งทั่วห้องโถงผมทนไม่ได้ต้องหนีออกมาและเฝ้ายืนดูอยู่หลังกระจกกันกระสุนพร้อมกับเจ้าหน้าที่อีก2 คนเรเวนและเอสเมไม่มาพวกเขาบอกว่าดูจากข้อมูลก็พอเสียงในหัวของผมมันดังตลอดเวลาแต่เสียงภายนอกมันกลับชัดเจนกว่าโดยเฉพาะตอนที่มาคัสหันมาถามผมด้วยดวงตาที่เต็มไปด้วยเลือดแผลฉีกที่ต้นขาและลมหายใจหอบถี่เฮ้ยแกอยู่ฝั่งเรเวนหรือฝั่งไอ้ตัวประหลาดบ้านนั่นกันแน่เขาตะโกนเสียงทะลุกระจกเข้ามาได้อย่างไรก็ไม่รู้ผมไม่มีคำตอบให้เขาผมแค่ยืนนิ่งมองดูเขาถูกสิ่งมีชีวิตครอมร่างไว้แต่มันไม่ได้ฆ่าเขาเรเวนสั่งหยุดการปะทะทันทีแล้วสั่งการด้วยเสียงเย็นเยียบว่าให้จับมาคัสเป็นและส่งไปห้องทดลองพันธุกรรมขั้นลึกผมอยากจะตะโกนห้ามแต่ลำคอมันไม่มีเสียงมือของผมวางอยู่บนแผงควบคุมแต่มันไม่ขยับเลยแม้แต่น้อยในวันนั้นผมเห็นได้ชัดที่สุดบางครั้งฝั่งของปีศาจมันอาจไม่ใช่พวกที่มีรูปร่างประหลาดบันทึกชุดที่5บันทึกที่1ความเบื่อที่กลายเป็นอันตรายหลังจากเหตุการณ์ในเขต 9B ผมก็เริ่มไม่แน่ใจแล้วว่าเรเวนยังต้องการคำตอบจากการทดลองอีกหรือไม่เพราะดูเหมือนว่าเขาไม่ได้มองสิ่งมีชีวิตพวกนั้นเป็นตัวแปรแต่มันเป็นของสะสมยิ่งเวลาผ่านไปจำนวนการทดลองก็ลดลงพื้นที่บางส่วนของยานถูกปิดตายห้องทดลองบางห้องกลายเป็นโกดังเก็บชิ้นส่วนที่ไม่มีใครสนใจอีกแล้วเอสเมเธอเลิกจดบันทึกอีกต่อไปเธอแค่จ้องมองสิ่งมีชีวิตที่เธอสร้างขึ้นเหมือนแม่ที่เริ่มเบื่อของเล่นชิ้นเก่าและเรเวนเขาเดินช้าลงพูดน้อยลงและเริ่มมองอวกาศผ่านกระจกนานกว่าเคยตอนนี้มนุษย์สามารถพัฒนาจนมีอายุได้ถึง1,000 ปีแต่มันกลับไม่มีใครเตรียมใจพร้อมรับมือกับความเบื่อหน่ายนับพันปีเรเวนพูดในวงประชุมครั้งสุดท้ายไม่มีใครตอบอะไรเพราะนั่นคือวันที่เขานำเสนอแผนการแช่แข็งตัวเองพร้อมกับเอสเป้แล้วก็ผมเราทดลองมานานมากพอแล้วเรเวนบอกได้เวลาปล่อยให้ผลงานของเราเติบโตตามกฎของมันเองเขาเสนอให้เราตื่นขึ้นอีกครั้งในอีก 1,000 ปีข้างหน้าเพื่อตรวจสอบวิวัฒนาการของสิ่งที่เราทิ้งไว้ผมควรจะคัดค้านควรจะใช้โอกาสนี้ในการตัดวงจรบาปทั้งหมดนี้ให้มันให้จบแต่ในใจของผมมันกลับโล่งใจอย่างแปลกประหลาดบางทีการแช่แข็งอาจจะไม่ใช่ความตายแต่มันคือข้ออ้างที่ฟังดูดีพอสำหรับคนที่คลี่คลาดที่อยากหนีไปจากสิ่งที่ตัวเองก่อไว้บันทึกชุดที่5บันทึกที่2เจอกันอีกในอีก 1,000 ปีเสียงที่ไม่มีใครควรพูดผมไม่รู้ว่าใครเป็นคนพูดประโยคนั้นก่อนแต่เมื่อแผนการแช่แข็งได้รับการอนุมัติในระบบเสียงของมันก็เริ่มกระจายไปทั่วทุกแผงควบคุมทุกจุดสื่อสารบนยานเหมือนคำล้อเลียนของโชคชะตาที่ไม่มีใครกล้าหัวเราะต่อเฮ้ยเจอกันอีกที1,000 ปีข้างหน้านะเสียงของบางคนพูดเหมือนประโยคอำลาบางคนพูดเหมือนมันเป็นคำสาปและผมแค่พยายามไม่พูดมันเลย
เรเวนเดินผ่านผมในห้องเตรียมแช่แข็งเหลือบตามองเพียงเสี้ยววินาทีและพูดประโยคแบบนั้นเบาๆแต่มันหนักแน่นพอที่จะทิ้งร่องรอยไว้ในหัวใจเอสเม่ไม่ได้พูดอะไรเลยเธอแค่ยิ้มและผมก็ทำได้แค่ยิ้มตอบนั่นเป็นรอยยิ้มสุดท้ายที่ผมจำได้ว่าเราเคยเป็นมนุษย์ด้วยกันในห้องแช่แข็งมีเสียงเครื่องกลที่คุ้นเคยจนผมรู้จังหวะของมันได้จากการหลับตาแต่ครั้งนี้ผมนอนลงโดยไม่มีความมั่นใจเลยว่าตอนที่ผมตื่นผมจะกลับเป็นคนเดิมอีกหรือเปล่าเพราะคำว่าพันปีมันไม่ใช่เวลาอีกต่อไปมันคือเส้นแบ่งบางๆระหว่างบาปและการลืมบาปนั้นบันทึกชุดที่5บันทึกที่3ผมเซ็นชื่อบนเอกสารสุดท้ายด้วยมือที่ชาหมึกสีดำบนกระดาษสีเทาอ่อนลายเซ็นของผมอยู่ใต้ชื่อผู้รับผิดชอบกระบวนการแช่แข็งลำดับสุดท้ายมือของผมไม่ได้สั่นเพียงแต่ว่ามันไม่มีน้ำหนักเหมือนกล้ามเนื้อทั้งหมดรับรู้แล้วว่าไม่มีประโยชน์ที่จะต่อต้านอีกต่อไปมันเป็นเอกสารที่ผมเขียนขึ้นเองร่างมันด้วยมือร่างมันด้วยเจตนาวางทุกมาตรฐานทุกบรรทัดฐานลงไปเพื่อให้มันไม่สามารถแก้ไขได้ผมรู้ดีว่าการเซ็นชื่อนั้นมันหมายถึงอะไรมันไม่ใช่การยอมรับเรื่องการหยุดเวลาแต่มันเป็นการประทับตาว่าเราทั้งหมดตั้งใจจะลืมเสียงกรีดร้องจากแคปซูลลืมลิ่มเลือดที่ไม่เคยออกจากระบบกรองอากาศลืมชื่อคนที่ผมไม่เคยแม้แต่จะรู้จักแต่พวกเขาเชื่อใจเราเชื่อใจว่าพวกเราจะพาเขาไปที่โลกใหม่ผมเซ็นมาลงอย่างช้าๆและเมื่อวางปากกาไว้ข้างเอกสารผมไม่ได้ถอนหายใจเพราะผมหายใจไม่ออกตั้งแต่รู้แล้วว่าเราต้องตื่นมาอีกครั้งหนึ่งในอีก 1,000 ปีบันทึกชุดที่5บันทึกที่4เครื่องแช่แข็งคือโลงศพของคนคลี่คลาดมันไม่ได้เย็นในทันทีแต่มันค่อยๆบีบค่อยๆกัดค่อยๆลืมผมนอนลงไปในเครื่องแช่แข็งเหมือนนักโทษที่ขึ้นแท่นประหารด้วยความเต็มใจแบบที่ไม่มีใครถามหาคำอธิบายภาพสุดท้ายที่เห็นมันไม่ใช่หน้าของเรเวนหรือเอสเมแต่มันเป็นเงาสะท้อนของตัวผมเองบนผนังโลหะด้านในเครื่องมันจ้องมองกลับด้วยความว่างเปล่าไม่มีแววตาสำนึกไม่มีคำสารภาพมีเพียงแต่ความเงียบที่เสียงใดๆก็ไม่อาจผ่านเข้าไปได้พอฟ้าปิดลงผมเข้าใจในทันทีว่าเครื่องนี้มันไม่เคยถูกออกแบบมาเพื่อการหลับไหลแต่มันคือเครื่องมือสำหรับลบตัวตนและผมก็ปล่อยให้มันคืนผมไปเหมือนคนขี้ขลาดที่รู้ว่าตัวเองไม่มีวันกล้าที่จะรับผลของสิ่งที่กระทำลงไปบันทึกชุดที่5บันทึกที่5ผมพูดอะไรไว้ก่อนปิดเปลือกตามันไม่ใช่คำอำลาไม่ใช่เสียงสวดมนต์แต่เป็นประโยคที่หลุดออกมาเบาๆในห่วงวินาทีสุดท้ายก่อนที่เปลือกตาจะปิดลงอย่างถาวรถ้ามีใครตื่นก่อนผมได้โปรดอย่าปลุกผมขึ้นมาอีกเลยแต่ไม่มีใครได้ยินเสียงนั้นเพราะแม้แต่เสียงของผมมันก็เริ่มถูกแช่แข็งไปพร้อมกันบันทึกชุดที่6บันทึกที่1ผมตื่นเพราะความเงียบผมตื่นขึ้นมาในความเย็นที่กัดกระดูกไม่ใช่เสียงปลุกจากระบบอัตโนมัติไม่ใช่แสงไฟจากแผงควบคุมแต่เพราะว่าบางอย่างมันหายไปความเงียบชนิดที่ลึกพอที่จะฝังเสียงความคิดของตัวเองความเงียบที่ทำให้หัวใจเต้นดังราวกับลำโพงแตกรบกวนช่องอก
กล้ามเนื้อผมตึงจนเหมือนเน่าเปื่อยมาแล้วครึ่งหนึ่งแขนขาหนักอึ้งเราวกับอยู่บนยางมะตอยผมฝืนพยุงตัวเองออกจากแคปซูลแช่แข็งไม่มีเสียงระบบรายงานไม่มีเสียงกล่าวต้อนรับไม่มีแม้แต่เสียงระบายความร้อนจากเครื่องควบคุมชีพจรมันเงียบจนผมต้องถามตัวเองว่าผมตื่นแล้วจริงๆหรือว่ายังฝันอยู่แคปซูลโดยรอบมันเปิดออกหมดแล้วบางอันเปิดเรียบร้อยบางอันมีรอยงัดจากด้านในบางเครื่องมันมีคราบเลือดสีเข้มเกาะกรังตรงรอยต่อผมไม่กล้าแตะดูว่ามันเย็นแค่ไหนไม่มีใครอยู่ในห้องนี้ไม่มีเสียงร้องไม่มีร่างมันมีเพียงกลิ่นไหม้จางๆที่ลอยอยู่ในอากาศกลิ่นโลหะเก่าผสมกลิ่นอะไรบางอย่างที่ผมไม่อยากจำว่าเคยได้กลิ่นนี้ที่ไหนผมเซไปทางแผงควบคุมหลักหน้าจอมืดสนิทสัมผัสแล้วไม่มีปฏิกิริยาไม่มีระบบใดตื่นขึ้นมาพร้อมกับผมเลยสักระบบแต่ผมเห็นตัวเองในแผ่นกระจกสะท้อนด้านหลังใบหน้าซีดขาวของผมมันสะท้อนกลับมาดวงตาที่ดูลึกจนคล้ายโพรงและมันกระพริบตาช้ากว่าผมเล็กน้อยเสียงหนึ่งมันกระซิบขึ้นมาในหัวแผ่วเบาแต่คมกริบเหมือนหลุดออกมาจากเครื่องบันทึกที่ฟังซ้ำตื่นมาแล้วสินะโรมานแต่ครั้งนี้ไม่มีใครต้อนรับนายอีกแล้วเสียงฝีเท้าเบาๆดังขึ้นจากปลายทางเดินและผมก็รู้ในทันทีว่าผมไม่ได้อยู่คนเดียวอีกต่อไปบันทึกชุดที่ 6บันทึกที่ 2พวกเขายืนอยู่ตรงนั้นเรเวนมาคัสเอสเมผมหลบอยู่หลังแนวแคปซูลที่เปิดค้างไว้จังหวะลมหายใจคุมแทบไม่อยู่มือสั่นเล็กน้อยโดยไม่รู้ว่าเพราะความหนาวหรือเพราะเสียงฝีเท้าที่มันใกล้เข้ามาเรื่อยๆแล้วผมก็เห็นพวกเขาเงา3 ร่างปรากฏขึ้นท่ามกลางหมอกเย็นในห้องแช่แข็งพวกเขาเดินมาอย่างรวดเร็วราวกับกำลังหนีอะไรบางอย่างมาคนแรกคือเรเวนสูงผิวซีดจนเหมือนรูปปั้นแต่สายตาเขาเหลียวมองข้างหลังตลอดเวลามือหนึ่งกำหมัดแน่นอีกมือหนึ่งเหมือนกำลังชี้ทางให้คนอื่นข้างเขาคือมาคัสทหารรักษาการที่ผมเคยเห็นเขาตายเป็นในภารกิจทดลองการปะทะระหว่างมนุษย์กับมนุษย์กลายพันธุ์ผมจำได้ดีเขาหอบหายใจแล้วก็เหลียวซ้ายขวาเหมือนกลัวจะถูกซุ่มโจมตีและคนสุดท้ายคือเอสเมเส้นผมของเธอยังเปียกเล็กน้อยมันเพิ่งตื่นจากการแช่แข็งเสื้อผ้าของเธอเปรอะเลือดบางจุดใบหน้าขาวซีดมีรอยขีดข่วนริมฝีปากขยับเหมือนกำลังจะพูดเพียงแต่ว่ามันไม่มีเสียงอะไรออกมาพวกเขาเดินผ่านผมโดยไม่มองมันเหมือนว่าการเคลื่อนไหวพวกนี้ถูกกำหนดไปล่วงหน้าเรียบร้อยแล้วผมพยายามตะโกนเรียกพวกเขาแต่ไม่มีเสียงออกจากปากร่างของเรเวนเลี้ยวเข้าไปในทางเดินด้านข้างแล้วก็หายไปตรงมุมห้องตามด้วยมาคัสแล้วก็เอสเมผมรีบตามไปทันทีแต่เมื่อเลี้ยวไปยังจุดเดียวกันกลับพบเพียงทางเดินที่ว่างเปล่าไม่มีใครอยู่ตรงนั้นไม่มีร่องรอยไม่มีแม้แต่ลมหายใจแสงบางอย่างบนเพดานเริ่มกระพริบและภาพของพวกเขาก็ปรากฏขึ้นอีกครั้งหนึ่งตรงมุมห้องฝั่งตรงข้ามวนซ้ำพวกเขากำลังเดินซ้ำท่าเดิมอีกครั้งหนึ่งเดินผ่านผมพูดในสิ่งเดิมแล้วก็หายไปในจุดเดิม
ผมเพิ่งรู้ตัวว่าผมกำลังดูภาพโฮโลแกรมบันทึกเหตุการณ์เก่า แต่ไม่มีระบบไหนมันควรจะทำงานได้แล้ว และคำถามเดียวในหัวผมในตอนนี้ก็คือ บันทึกนี้มันถูกเปิดขึ้นเพื่อใคร บันทึกชุดที่ 6 บันทึกที่ 3 ภาพที่ไม่เคยถูกลบ ผมพยายามปิดมัน แต่มันไม่มีปุ่มให้กด ไม่มีแหล่งฉายแสงที่ผมมองเห็นได้ ไม่มีแม้แต่เสียงของระบบ ภาพนั้นยังคงเล่นซ้ำชัดเกินกว่าที่จะเป็นความบังเอิญ นี่มันไม่ใช่แค่การบันทึกภาพ แต่มันคือเศษเสี้ยวของอดีต ที่ถูกตัดตอนอย่างจงใจ แสงที่สาดออกมาจากโฮโลแกรม มันไม่ได้สะท้อนโปรเจคเตอร์ใดๆเลย มันเหมือนฉายออกมาจากอากาศ จากตัวยานเอง ผมเดินเข้าไปใกล้ๆอีกครั้ง ลองแตะมือผ่านร่างของมาคัส มันไม่มีความรู้สึก แต่ภาพสั่นเล็กน้อย พวกเขายังไม่รู้ตัวว่าถูกบันทึกไว้ แต่แล้วเอ็กเมก็หันมามองทางผม ผมรู้ว่ามันเป็นแค่ภาพ แต่สายตาคู่นั้น มันกลับสบตาผมอย่างแม่นยำเหมือนเธอกำลังเห็นผมอยู่ตรงนี้ พวกเขาจะปล่อยเราทิ้งไว้ที่นี่ไม่ได้ เสียงของเธอหลุดรอดออกมาเพียงวินาทีเดียว ก่อนที่ภาพจะวูบดับลงทั้งระบบ ตอนนี้ห้องมันมืดใหม่ มืดสนิทอีกครั้งหนึ่ง แต่เสียงฝีเท้าที่ปลายทางเดิม มันยังไม่หยุด บันทึกชุดที่ 6 บันทึกที่ 4 เสียงครั้งแรกที่ผมได้ยิน มันเริ่มจากเสียงเดียว แผ่วเบา ลากยาว มันไม่ใช่เสียงของเครื่องยนต์ ไม่ใช่เสียงของคลื่นไฟฟ้า แต่เป็นเสียงของบางสิ่งที่ฟังดูเจ็บปวด เสียงนั้นดังขึ้นมาจากท่อระบายอากาศเหนือศีรษะของผมเหมือนเสียงครางของคน แต่ลากยาวราวกับเส้นประสาทถูกดึงออกทีละนิ้ว ผมเงยหน้าขึ้นมา มองหน้าไปที่ช่องระบายอากาศที่ขึ้นครากสนิม มันสั่นเล็กน้อย แล้วเสียงที่สองก็ตามมา อีกห้องหนึ่ง อีกทิศหนึ่ง เป็นเสียงแบบเดียวกัน จากหนึ่งเป็นสองจากสองเป็นสี่แล้วเสียงคราง มันก็กลายเป็นเสียงร้องประสานที่แทรกซึมทุกผนังในยาน มันไม่ใช่เสียงของมนุษย์ มันไม่ใช่เสียงของสัตว์ แต่มันเป็นเสียงของบางสิ่งที่มันไม่ควรจะอยู่ที่นี่ ผมอ้าปากจะร้อง แต่มันไม่มีเสียงร้องออกมา แสงไฟที่ทางเดินมันกระพริบถี่ขึ้น แล้วมันก็ดับลงทีละดวง ผมไม่รู้ว่าผมควรจะวิ่ง หรือควรจะกลั้นหายใจให้นานที่สุด แต่ร่างกายของผมมันเลือกอย่างหลัง แล้วเงาบางอย่าง มันก็พาดผ่านทางเดินเบื้องหน้า มันสูงชะลูด แขนยาวถึงพื้น มันไม่หันมามองผม แต่กลิ่นเน่าของมันแผ่กระจายมาก่อน เสียงครางมันยังคงดังไม่หยุด เหมือนมันจะใกล้เข้ามาเรื่อยๆ บันทึกชุดที่ 7 บันทึกที่ 1 นี่คือ3 วันที่ผมต้องคอยซ่อนตัว ผมไม่รู้ว่านี่คือเช้าวันใหม่ หรือเพียงแค่ช่วงเวลาหนึ่งที่แสงไฟบางดวงมันยังทำงานอยู่นาฬิกาชีวิตของผมมันพังไปแล้วตอนในชั่วโมงแรกที่ได้ยินเสียงครางนั้น วันนี้คือวันที่ 3 วันที่ผมยังรอด วันนี้ผมยังซ่อนอยู่ในช่องเก็บสายไฟด้านหลังห้องซ่อมพลังงานสำรอง ผมยังไม่กล้าออกไปไหนไกลกว่านี้ ไม่ใช่เพราะว่าขาเจ็บ ไม่ใช่เพราะว่ามันเหนื่อย แต่เพราะเสียงเท้าที่ถูกพื้นยานที่มันดังอยู่ไม่ไกล ผมเคยคิดว่าอากาศในยานมันจะหมดก่อน แต่ตอนนี้
สิ่งที่มันกำลังจะหมดมันคือสติของผมนั่งฟังเสียงของมันมาตลอด3 วันเสียงหายใจที่ดังผิดที่ผิดทางเสียงขวนโลหะจากกรงเล็บที่มันไม่มีอยู่ในฐานข้อมูลของสิ่งมีชีวิตใดๆที่ผมเคยรู้จักมาผมเคยเป็นหนึ่งในคนที่อนุมัติการทดลองผมเคยเป็นคนที่นั่งอยู่หลังโต๊ะร่างเอกสารอนุญาตให้ละลายผู้โดยสารเพื่อสังเกตผลข้างเคียงแต่ตอนนี้ผมคือคนที่ซ่อนอยู่ในช่องสายไฟของยานที่ตัวเองออกแบบเองและได้ยินเสียงของพวกเขาเสียงที่มันกำลังดมกลิ่นหาผมอยู่ด้านนอกผมหิวน้ำจนลิ้นกร้านอาหารเหลือเพียง2 แคลอรี่สำรองที่ผมแอบคว้ามาได้ก่อนที่จะวิ่งหนีแต่มันหมดไปแล้วตั้งแต่เมื่อวานผมไม่รู้ว่าผมจะรอดถึงวันพรุ่งนี้ไหมแต่ผมแน่ใจอย่างหนึ่งว่าไอ้สิ่งที่เดินอยู่บนยานนี้มันเกินกว่าคำว่ามนุษย์ไปแล้วบันทึกชุดที่ 7 บันทึกที่ 2 ผมเจอแคปซูลที่ถูกทุบแตกวันนี้ผมตัดสินใจย้ายที่หลบซ่อนในช่วงที่เสียงฝีเท้ามันเงียบลงไปชั่วคราวระบบแรงโน้มถ่วงบางส่วนมันเริ่มรวนนั่นมันทำให้ผมถลายตัวไปตามรางบำรุงด้านล่างได้เงียบกว่าเดิมห้องถัดไปมันคือห้องจัดเก็บแคปซูลสำรองใช้สำหรับผู้โดยสารที่ไม่ได้สำคัญพอที่จะได้รับการฟื้นแบบมีเจ้าหน้าที่ดูแลประตูมันยังเปิดค้างจากระบบที่ขัดข้องผมคิดว่าอย่างนั้นผมค่อยๆลอดตัวเข้าไปกลิ่นเลือดเก่าผสมของเสียจากร่างกายของมนุษย์มันทำให้ผมแทบจะหยุดหายใจทันทีผนังมันเต็มไปด้วยรอยข่วนรอยตะกุยและคราบที่ผมไม่อยากแม้แต่จะพิสูจน์ว่ามันคือคราบของอะไรแล้วผมก็เห็นมันแคปซูลหมายเลข R16 ฝาอะคริลิกถูกทุบจนแตกเป็นเสียงแผ่นโลหะด้านข้างมันยุบจากแรงกระแทกจากด้านในภายในมีร่างของหญิงสาวคนหนึ่งนอนหงายอยู่ในท่าทางบิดเบี้ยวแขนขามันหักในมุมที่มนุษย์ไม่ควรจะหักได้เสื้อผ้าของเธอถูกฉีกขาดจนแทบไม่เหลือสภาพมีร่องรอยฟกช้ำตามตัวกลิ่นที่ไหลย้อนมาจากต้นขาด้านในมันทำให้ผมแทบจะอยากจะอาเจียนบางจุดมีรอยฟกช้ำช่วงขาทั้งสองข้างมีรอยเลือดแห้งกรังไหลเป็นทางยาวลงมาตามขามันเป็นร่องรอยที่บอกเล่าเหตุการณ์บางอย่างที่ผมไม่อยากยอมรับว่ามันเกิดขึ้นจริงผิวหนังของเธอขาดวิ่นในบางจุดราวกับถูกเลาะชิ้นส่วนนั้นด้วยความตั้งใจเธอไม่ได้ตายด้วยอุบัติเหตุแน่นอนและผมไม่อยากจินตนาการว่าเธอจะมีสติอยู่แค่ไหนในวินาทีสุดท้ายของเธอและสิ่งที่ทำให้ผมต้องสุดเข่าลงไปมันไม่ใช่สภาพของเธอแต่มันคือเศษเนื้อบางส่วนที่มันกระจัดกระจายอยู่รอบห้องบางชิ้นมันถูกเคี้ยวจนละเอียดบางชิ้นยังมีรอยฟันของอะไรบางอย่างที่ผมมั่นใจว่ามันไม่ใช่ของมนุษย์ผมมองดูศพที่อยู่ตรงหน้าร่างที่ยังไม่เน่าเท่าที่ควรจะเป็นและความหิวโหยมันก็กระซิบเหมือนปีศาจใต้ผิวหนังที่มันบอกว่ากินมันผมยกมือขึ้นความคิดแล่นว่ามันอาจจะเป็นทางรอดแต่อีกเสียงหนึ่งในหัวมันกลับตะโกนว่าไม่นั่นเป็นจุดจบนี่ผมหยุดกลางอากาศสมองกับสัญชาตญาณเหมือนจะตีกันเหมือนคลื่นแม่เหล็กที่วิ่งสวนทางกันในเส้นประสาทผมไม่รู้ว่าอะไรหยุดผมไว้จากการกินเพื่อนมนุษย์ด้วยกันความกลัวความละอายหรือเพียงเงาของความเป็นมนุษย์ที่มันยังไม่ยอมตายมือผมสั่นร่างกายปฏิเสธสิ่งที่สมองเสนอหัวใจผมเต้นช้าลงไม่ใช่เพราะมันสงบ
แต่เพราะว่ามันต้องใช้พลังงานทั้งหมดเพื่อตัดสินใจไม่ให้ผมกลายเป็นสิ่งเดียวกับไอ้พวกมันแม้ในนรกผมก็ยังไม่กล้าที่จะกลายเป็นปีศาจอย่างน้อยก็ตอนนี้บันทึกชุดที่ 7บันทึกที่ 3ผมต้องหนีอย่างหวาดกลัวผมไม่รู้ว่าเสียงอะไรทำไมมันรู้ตำแหน่งของผมอาจจะเป็นเสียงก้าวเท้าบนแผ่นโลหะตอนผมถอยหนีออกจากศพหรืออาจจะเป็นกลิ่นเหงื่อกลิ่นเลือดที่ติดตัวผมมาจากห้องนั้นแต่สิ่งที่ผมแน่ใจก็คือมันรู้แล้วเสียงกรีดร้องต่ำๆมันดังขึ้นจากปลายทางเดินเหมือนเสียงสายไฟที่ถูกดึงให้ขาดพร้อมกับชิ้นเนื้อที่ถูกฉีกมันตอบสนองต่อการมีอยู่ของผมเหมือนหมาป่าที่ได้กลิ่นเหยื่อหลังฤดูหิมะผมเอาวิ่งกันทีไม่มีแผนไม่มีเส้นทางในหัวแค่ก้าวไปข้างหน้าแล้วก็หวังว่าแรงโน้มถ่วงที่มันรวนจะช่วยให้ผมวิ่งหนีได้เร็วขึ้นไม่ใช่ล้มเร็วกว่าที่ควรเสียงฝีเท้าของมันไม่เหมือนวิ่งแต่มันเหมือนเกาะไต่ผนังเสียงกรีดจากกรงเล็บที่ครูดโลหะบนเพดานตามผมมาเป็นจังหวะทุกครั้งที่ผมหันกลับไปผมไม่เห็นอะไรอยู่ตรงนั้นแต่แสงไฟมันก็ดับลงแล้วก็ตามมาเรื่อยๆผมหยุดหายใจทุกครั้งที่ต้องเลี้ยวพยายามไม่ชนผนังไม่สะดุดสายไฟไม่ส่งเสียงอะไรเลยแต่ยิ่งเงียบเท่าไหร่หัวใจผมก็ยิ่งเต้นดังเหมือนจะเป็นตัวเรียกของพวกมันแล้วผมก็เห็นอะไรบางอย่างขวางอยู่ข้างหน้าร่างที่สูงชะลูดแขนที่ยาวลากพื้นร่างกายเปียกชุ่มเหมือนเพิ่งฟื้นออกจากถังของเหลวชีวภาพมันหันมาช้าๆดวงตาสีขุ่นเหมือนไม่ได้ถูกใช้งานมานานแต่มันจ้องผมโดยตรงผมพยายามหันหลังกลับไปโดยไม่ทันคิดวิ่งสวนทางมาเสียงคำรามตามหลังดังขึ้นจนหูผมชาผมไม่เคยวิ่งเร็วขนาดนี้ในชีวิตและผมไม่เคยกลัวการมีชีวิตอยู่เท่าตอนนี้บันทึกชุดที่ 8บันทึกที่ 1ผมวิ่งหลบหนีมาที่ห้องทิ้งขยะแล้วก็พบยานลี้ภัยผมไม่รู้ว่าผมรอดมาจากมันได้ยังไงจำได้เพียงแค่เสียงกรีดเนื้อกับเสียงกระแทกผนังอยู่ด้านหลังเป็นจังหวะคู่กับลมหายใจของผมที่ขาดไปช่วงๆสุดท้ายผมพุ่งทะลุประตูนิรภัยที่แง้มอยู่และล้มกลิ้งเข้าไปในห้องที่มืดจนแทบมองไม่เห็นอะไรเลยที่นี่มันมีกลิ่นเฉพาะตัวกลิ่นของแอมโมเนียกลิ่นของเสียกลิ่นโลหะขึ้นสนิมและของเน่าที่ถูกอัดแน่นอยู่ในถังของเหลวชีวภาพที่ผมเพิ่งรู้ว่าที่นี่มันคือห้องทิ้งขยะแต่ท่ามกลางเงาและเศษซากมันมีอะไรบางอย่างที่ไม่ควรอยู่ที่นี่ผมเห็นโครงยานอวกาศขนาดเล็กสีซีดจากการใช้งานหนักตัวถังบุบเบี้ยวเล็กน้อยแต่ยังดูแข็งแรงมันคือยานลี้ภัยรุ่นเก่าที่เรามักจะใช้งานในระบบหลบหนีอัตโนมัติผมแทบไม่เชื่อสายตาจนผมต้องเอื้อมไปแตะมาจริงๆยานนี้ไม่ควรจะตรงนี้ไม่ควรจะอยู่ในห้องนี้ห้องที่ใช้สำหรับกำจัดของเสียชีวภาพแผงควบคุมด้านข้างมันยังคงติดไฟแม้แต่ริบหรี่เพื่อผมลองเปิดมันเสียงระบบเริ่มทำงานอย่างเชื่องช้ามีบางอย่างยังเหลืออยู่ในระบบควบคุมบนหน้าจอมันขึ้นข้อความว่าระบบกรองปนเปื้อนสำหรับการเดินทางภายในยานทำงานอยู่ 27% ระดับพลังงานมันต่ำเกินกว่าที่ใช้งานเต็มระบบจะไปต้องเติมพลังงานหลักก่อนที่จะปล่อยตัวอัตโนมัติผมอ่านซ้ำ2 รอบมันใช้ไม่ได้อย่างน้อยก็ยังไม่ใช่ตอนนี้แต่ผมก็พบอีกสิ่งหนึ่งที่สำคัญไม่แพ้กันตู้บรรจุสารชีวภาพด้านหลังของยานมันมีข้อความเตือนสีแดงกระพริบอยู่
ระบบฆ่าเชื้อชีวภาพกลายพันธุ์พร้อมทำงาน ผมหยุดมองอยู่ตรงนั้นนานเกินไป ไม่ใช่เพราะว่าไม่เข้าใจ แต่นี่มันเป็นครั้งแรกในรอบหลายวันที่ผมรู้สึกถึงความหวัง บันทึกชุดที่ 8 บันทึกที่ 2 ผมตามหาเชื้อเพลิง พร้อมกับหลบซ่อนจากตัวประหลาด ผมไม่เคยคิดจะใช้ยานลี้ภัยตั้งแต่แรก เราถูกฝังไว้ในอวกาศลึก ยานพวกนี้มันไม่ได้ถูกออกแบบให้เดินทางไกล ถ้าไม่มีพลังงานหลัก ไม่มีระบบนำร่องที่ยังใช้งานได้ มันก็ไม่ต่างกับโรงศพ แต่ระบบฆ่าเชื้อชีวภาพกลายพันธุ์ด้านหลังยานมันต่างออกไป มันยังใช้งานได้ มันยังตอบสนอง มันอาจเป็นสิ่งสุดท้ายที่เราทิ้งไว้เพื่อหยุดฝันร้ายแห่งนี้ ผมต้องหาเชื้อเพลิงไม่ใช่เพื่อหนี แต่เพื่อจบเรื่องนี้ ผมย่องออกไปจากห้องทิ้งขยะ ตอนช่วงสัญญาณสแกนชีวภาพรอบนอกเงียบไปพักหนึ่ง ในหัวผมจำได้ว่าห้องควบคุมระบบพลังงานสำรองอยู่ไม่ไกลจากที่นี่ ผมเคยออกแบบทางเดินนี้ด้วยมือของผมเอง แต่คืนนี้มันไม่มีอะไรคุ้นเคยอีกต่อไป เศษเนื้อสีคล้ำเกาะอยู่ตามผนัง รอยเลื่อยสีเข้มพาดไปตามสายไฟเหมือนรากของพืช กลิ่นบางอย่างลอยมาเป็นระยะเหมือนกลิ่นเนื้อเปื่อยที่ถูกต้มแล้วทิ้งไว้ข้างคืน ทุกก้าวของผมเหมือนเดินในความฝันที่พร้อมจะกลายเป็นฝันร้ายได้ทุกเมื่อบางจังหวะผมต้องหยุดนิ่งไปหลายนาที เพื่อรอให้เสียงฝีเท้าเคลื่อนไปอีกทาง ผมไม่รู้ว่าพวกมันมีกี่ตัว มันเดิน มันคลาน มันไต่ และบางครั้งผมก็สงสัยว่ามันอาจจะไม่ต้องใช้ขาในการเดินเลยก็ได้ สุดท้ายผมก็มาถึงห้องเก็บพลังงานสำรองย่อย เครื่องปั่นพลังงานบางตัวยังคงทำงานอยู่แบบไร้ทิศทาง เหมือนระบบยังพยายามจะฟื้นตัวเอง ผมหอบกล่องพลังงานลูกหนึ่งขึ้นมา มันหนักจนแขนผมแทบจะยกไม่ขึ้น แต่ผมก็ไม่มีทางเลือก และตอนนั้นเอง ผมได้ยินเสียงคลื่นเบาๆด้านหลัง เหมือนบางอย่างมันกำลังคลานอยู่ใต้ฝ้าเพดาน บันทึกชุดที่ 8 บันทึกที่ 3 ผมถูกไล่จนมุม ผมหันหลังกลับไปช้าๆ ไม่กล้าแม้แต่จะหายใจแรง เสียงนั้นหยุดนิ่งพอดีกับที่สายตาของผมเหลือบไปเห็นเงาไหวในช่องระบายอากาศเหนือหัว มันอยู่ที่นั่น มันจ้องมองผมจากความมืด ผมไม่เห็นหน้ามันชัดเจน แต่แค่แววตาคู่นั้นที่สะท้อนกับแสงไฟหรือปรีก็พอจะบอกได้ว่ามันไม่ได้มาเพื่อตรวจสอบ ผมวิ่งไปทันที กล่องพลังงานมันหนักเกินกว่าที่จะวิ่งได้เร็ว แต่ผมก็ไม่ยอมปล่อยมัน ฝ่าเท้าของผมกระแทกกับพื้นทางเดินพลาสติกรอบๆ เสียงกล้องสะท้อนยาวราวกับกระตุ้นให้มันเดินตามเข้ามาใกล้มากขึ้น มันไม่ร้องไม่คำราม แต่มันไล่ตามผมอย่างมีจังหวะและมีชั้นเชิง ผมได้ยินเสียงโลหะขูดฝ้าเพดานตามหลังมาเป็นเส้นๆ ผมเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาสุ่มทางไปเรื่อยๆ ไม่แน่ใจว่าตอนนี้กำลังใกล้หรือไกลออกจากห้องทิ้งขยะ แผนที่ในหัวของผมเริ่มสับสน เสียงในหูเริ่มเบลอเหมือนคลื่นรบกวน แล้วผมก็พลาด เท้าของผมสะดุดเข้ากับซากชิ้นส่วนเครื่องจักร แล้วผมล้มไปทั้งตัว กล่องพลังงานกระแทกพื้นดังสนั่น เสียงนั้นมันคงดังพอที่จะให้มันได้ยินทั้งชั้น ผมรีบพยุงตัวขึ้น แต่ในวินาทีนั้นเอง ผมได้ยินเสียงอีกเสียงหนึ่งดังขึ้นจากด้านหลัง เสียงลมหายใจที่เปียกชื้น มันห่างออกจากต้นคอผมไม่ถึง2 เมตร ผมไม่หันกลับไปดู ใช้แรงเฮือกสุดท้ายพุ่งตัวเข้าไปที่ประตูที่เปิดค้างไว้ กระแทกตัวผ่านซอกแคบจนหัวไหล่เบียดกับขอบเหล็กและบาดจนเลือดซึม แล้วประตูมันก็ปิดลงเองโดยอัตโนมัติ ผ
ผมกลิ้งไปกระแทกกับกำแพงอีกด้านหอบหายใจรัวมองไม่เห็นอะไรอีกต่อไปแล้วมีแต่เสียงจากอีกฝ้ากของประตูที่ยังคงอยู่เสียงของมันตะกุยเหล็กกรีดร้องเบาๆเสียงที่ค่อยๆช้าลงเหมือนมันรู้ว่าผมยังอยู่บันทึกชุดที่8บันทึกชุดที่4ผมไม่ได้มีทางเลือกมากผมนั่งอยู่ในความมืดนานพอจะได้ยินเสียงหัวใจของตัวเองชัดมากกว่าเสียงภายนอกกล่องพลังงานนั้นมันยังอยู่ในมือผมแม้จะแตกหักเล็กน้อยตรงขอบด้านหนึ่งผมควรรีบกลับไปที่ยานลี้ภัยเพื่อเปิดระบบฆ่าเชื้อแต่ผมรู้ว่าทันทีที่ผมเปิดประตูออกไปผมจะเจอกับมันและผมไม่เหลือแรงวิ่งอีกต่อไปแล้วผมเริ่มคิดถึงตัวเลือกสุดท้ายที่ผมเคยอ่านมันผ่านในรายงานของเอสเมวัคซีนต้นแบบที่เธอพัฒนาเพื่อทนต่อสภาพการกลายพันธุ์ภายในยานมันไม่ได้ช่วยรักษาอย่างเดียวแต่มันยังสามารถหลอกกลไกของพวกมันได้ว่าเราคือพวกเดียวกันมันมีหลอดหนึ่งถูกเก็บอยู่ในห้องเก็บของนิรภัยในตู้พยาบาลในห้องทิ้งขยะผมเห็นมันตั้งแต่มันแรกที่มาหลบที่นั่นแต่ผมไม่กล้าแตะจนถึงตอนนี้ผมได้เปิดหลอดนั้นออกมาเข็มที่ยังสะอาดแม้จะไม่มีระบบฆ่าเชื้อแล้วมือผมสั่นไม่ใช่เพราะกลัวผลข้างเคียงของเซรุ่มตัวนี้แต่เพราะกลัวว่ามันจะได้ผลถ้ามันได้ผลผมจะกลายเป็นตัวอะไรผมแทงเหล็กเข้าไปที่แขนร่างกายร้อนวาบทันทีที่เข็มนั้นปักเข้าไปเหมือนมีอะไรบางอย่างกำลังเปลี่ยนแปลงโครงสร้างจากภายในโลกหมุนเสียงในหูขาดหายแดงพร่ามัวในดวงตาผมหมดสติไปชั่วขณะไม่รู้ว่านานแค่ไหนแต่เมื่อผมลืมตาขึ้นอีกครั้งหนึ่งเสียงปีเท้าจากอีกฝ้าของประตูมันก็เงียบไปแล้วบันทึกชุดที่9บันทึกที่1หิวผมตื่นขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งในความเงียบเดิมแต่บางอย่างมันเปลี่ยนไปลมหายใจผมมันสม่ำเสมอเกินไปหัวใจเต้นช้าลงกว่าปกติและที่น่ากลัวกว่านั้นก็คือตอนนี้ผมไม่รู้สึกเจ็บตรงแขนที่เข็มแทงเข้าไปเลยผมนั่งขึ้นอย่างช้าๆร่างกายยังตอบสนองอยู่แต่เหมือนมันไม่ได้ฟังคำสั่งจากสมองโดยตรงอีกต่อไปแล้วผมหิวมันไม่ใช่ความหิวแบบที่เคยรู้จักมันไม่ใช่เสียงท้องร้องหรือปากแห้งหรืออ่อนแรงแต่เป็นความรู้สึกบางอย่างในตัวผมที่มันกำลังกัดกินตัวเองจากข้างในเหมือนเนื้อเยื่อบางชิ้นกำลังละลายและเรียกร้องสิ่งที่แทนที่ผมมองมือตัวเองนิ้วเริ่มยืดยาวผิดรูปไปเล็กน้อยเส้นเอ็นขยับในจังหวะที่ไม่ปกติผมไม่รู้ว่านี่คือผลข้างเคียงของวัคซีนหรือผมแค่ใกล้บ้าเข้าไปทุกทีในหัวผมเริ่มได้ยินเสียงบางอย่างไม่ใช่เสียงของพวกมันไม่ใช่เสียงของผมแต่เป็นเสียงคล้ายคลื่นความคิดที่มันไม่ใช่ของผมมันแค่กระซิบว่าเนื้อแค่นั้นผมกัดฟันแน่นพยายามไม่ฟังแต่กลิ่นเลือดที่แห้งตรงขอบประตูมันก็ยังคงอยู่และมันหอมกว่าครั้งไหนที่ผมเคยรู้สึกบันทึกชุดที่9บันทึกที่2ศพมนุษย์ที่ช่างหอมหวนผมเดินกลับมายังห้องเดิมห้องที่ผมพบศพผู้หญิงสาวคนนั้นผมบอกกับตัวเองว่าผมแค่จะมาดูให้แน่ใจว่ามันจะไม่มีอะไรเคลื่อนไหวแต่ความจริงก็คือ
ผมจำกลิ่นของเธอได้ เมื่อเปิดประตูเข้ามาอีกครั้งหนึ่งกลิ่นนั้นมันก็พุ่งใส่ผมเหมันหมัดตรง กลิ่นเนื้อเก่า กลิ่นเลือด กลิ่นชีวิตที่ถูกดับอย่างไม่ยุติธรรม มันควรจะทำให้ผมอาเจียน แต่มันกลับทำให้ผมน้ำลายไหล ผมคุกเข่าอยู่ข้างศพมือสั่นใจเต้นรัว แต่ไม่ใช่เพราะความกลัว ผมสูดลมหายใจลึกครั้งแล้วครั้งเล่า เสียงในหัวผมกลับมาอีกครั้งคำเดิม เนื้อ ผมยื่นมือไปแตะที่ปลายผิวหนังซีดๆตรงต้นแขนของเธอ รู้สึกได้ถึงความเย็น ความนิ่ม ความเงียบที่ตัดขาดจากทุกสิ่ง ผมค่อยๆเลื่อนมือขึ้นไปช้าๆจนถึงหน้าอกของเธอ ร่างเธอยังคงไม่ขยับ ผิวหนังเย็นเฉียบใต้ฝ่ามือ มันให้ความรู้สึกเหมือนสัมผัสกับโลหะที่ถูกทอดทิ้งในสูญญากาศ ผมพยายามบอกกับตัวเองว่าผมแค่จะพิสูจน์ว่าผมยังมีความรู้สึก ผมยังไม่ได้เป็นสัตว์ร้าย แต่ว่าสติมันหล่นหายไปตั้งแต่เมื่อไหร่ก็ไม่รู้ริมฝีปากผมแตะลงไปโดยไม่รู้ตัวเรากับร่างกายเคลื่อนไหวเองตามแรงกระตุ้นบางอย่าง แล้วผมก็รู้สึกได้ถึงเลือดที่ซึม ความเค็ม ความขม และอุ่นร้อน มันแตะที่ลิ้นผม ทันใดนั้น ผมก็ชะงักไปเมื่อถูกบางอย่างตบกลางหน้าอกอย่างแรง มันเหมือนความสยดสยองตื่นขึ้นในหัวใจของตัวเอง เสียงที่เงียบไปชั่วขณะ ผมพละออกมา หัวใจเต้นกระหน่ำร่างกายร้อนวูบเหมือนไฟไหม้จากข้างใน ผมตะโกนสุดเสียงวิ่งหนีออกจากห้องนั้นทันทีปิดประตูดังปัง แต่กลิ่นของเธอมันยังคงติดอยู่ในจมูก และผมรู้ว่า ครั้งหน้า ผมอาจจะไม่ได้อยู่จริงๆ ครั้งหน้า ผมจะต้องได้กินเนื้อเธอ บันทึกชุดที่ 9 บันทึกที่ 3 ความเป็นมนุษย์ที่ค่อยๆหายไป ผมหลบอยู่หลังกล่องบรรจุอุปกรณ์ที่ขึ้นสนิม และเย็นเฉียบจนฝ่ามือผมชา เสียงฝีเท้าหนักและกลิ่นเนื้อไหม้ยังคงวนเวียนอยู่ไม่ไกลนัก แต่สิ่งที่น่ากลัวกว่ามันคือเสียงในหัวผมที่เริ่มดังกว่าเดิม มันไม่ได้กระซิบอีกต่อไป มันกำลังพูด มันบอกว่าผมควรกลับไป บอกว่าเธอยังมีเนื้อเหลือ บอกว่าผมคือคนที่ควรจะอยู่รอด ไม่จำเป็นต้องเป็นฐานะมนุษย์ก็ได้ แต่เป็นฐานะสิ่งใหม่ ผมกดเล็บจิกเข้าไปต้นขาจนเลือดไหลซึม ผมต้องทน ต้องไม่กลับไป แต่เสียงในความเงียบนั้น ผมรู้สึกถึงเสียงหายใจของตัวเองที่เปลี่ยนไป มันสม่ำเสมอเกินมนุษย์ และรู้สึกถึงจังหวะที่เริ่มจะเหมือนเสียงกลองของพวกมัน ตอนนี้ผมไม่แน่ใจแล้วว่า ผมยังเป็นมนุษย์ตามนิยามอยู่หรือเปล่า บันทึกชุดที่ 9 บันทึกที่ 4 ผมเป็นมนุษย์ ผมนั่งพิงกำแพงโลหะเก่า รู้สึกถึงกลิ่นสนิมที่ติดจมูกจนชา แขนทั้งสองข้างยังคงสั่น แต่ไม่ได้สั่นเพราะความกลัว มันสั่นเพราะร่างกายกำลังร้องขอ ผมมองมือของตัวเอง เล็บเริ่มหนาขึ้น สีผิวตรงข้อมือมันก็เข้มกว่าเดิมอีก และเส้นเลือดที่ควรจะไหลอยู่เงียบๆมันกลับเต้นเหมือนมีอะไรบางอย่างดิ้นอยู่ข้างใน ตอนนี้ผมยังพูดได้ ผมยังจำชื่อของผมได้ โรมาน ผมยังสามารถแยกได้ว่าอะไรควรทำอะไรไม่ควรทำผมยังรู้ว่าเธอคือคนตาย ผมพึมพำกับตัวเองช้าๆผมคือมนุษย์ ผมคือมนุษย์ ผมไม่ใช่สัตว์ ผมไม่ใช่พวกมัน เสียงกระซิบในหัวมันเริ่มกลับมาอีกครั้งหนึ่ง แต่มันไม่ชัด
มันเหมือนถูกกรองผ่านน้ำลึก เหมือนจิตใต้สำนึกของผมมันยังคงต่อต้าน และปิดหูปิดตาตัวเองไว้ ผมกอดตัวเองแน่นจนกระดูกลั่น หวังว่าความเจ็บจะพอที่จะทำให้ผมจำได้ ผมต้องจำว่าโลกมันเคยเป็นยังไง ผมต้องจำว่าเธอเคยเป็นใคร เธอเป็นคนไม่ใช่แค่เนื้อที่เย็นเฉียบ แต่คือชีวิตที่เคยหายใจ เพราะถ้าผมลืม ถ้าผมเลิกจำได้ว่าอะไรคือสิ่งที่ถูก อะไรคือสิ่งที่ผิด งั้นสิ่งที่อยู่ในร่างผม มันคงไม่ใช่โรมานอีกต่อไปแล้ว เมื่อยังไม่ถึงวันนั้น ผมยังเป็นมนุษย์แม้จะต้องพูดซ้ำอีกกี่พันครั้งก็ตาม บันทึกชุดที่10บันทึกที่1ไม่มีดวงดาวอีกต่อไป ผมก็ค่อยประคองร่างมาจนถึงห้องสังเกตการณ์หรือว่าควรจะเรียกว่าซากของมัน ประตูยังเปิดอ้า แต่กระจกแรงดันมันร้าวไปทั้งแผ่น ภายนอกมันคือความมืดที่ไม่ควรจะปรากฏตัวอยู่ ผมเคยชินกับภาพของกลุ่มดาวกาแล็กซี่หรือลำแสงจากดวงอาทิตย์ในระบบอื่น แม้มันจะไกล แต่ความหวังของการเดินทางก็คือพวกมัน มันคือจุดหมายที่พวกเราอาจจะไปถึงเมื่อไหร่ก็ได้ แต่ตอนนี้นอกยานมันไม่มีอะไรเลย ไม่ใช่ความมืดแบบกลางคืนของโลก แต่มันเป็นความมืดที่ไม่มีแม้แต่เงาสะท้อน ผมเอื้อมมือไปแตะกระจก แรงสั่นของยานมันเบาลง หรือว่ามันหยุดเคลื่อนไหวไปนานแล้ว มีบางจุดของกระจกที่มันเย็นจัดเกินไป และบางจุดมันก็ร้อนผิดปกติ ทั้งที่มันควรจะสมดุลและมีบางสิ่งไม่ถูกต้อง ผมมองลึกเข้าไปในช่องว่างอันไร้แสงที่อยู่เบื้องหน้า และรู้สึกเหมือนมันกำลังมองกลับมา มันไม่มีดาว ไม่มีแรงดึงดูด ไม่มีจุดอ้างอิง มันเป็นแค่ความว่างเปล่าที่มีชีวิต ผมถอยออกจากกระจก หายใจแรงขึ้น สติของผมพยายามหาคำตอบแบบวิทยาศาสตร์ให้ภาพเบื้องหน้า แต่มันไม่มีทฤษฎีไหนอธิบายไอ้ความมืดที่เคลื่อนไหวได้ข้างนอกนั้นเลย มันไม่ควรมีอยู่ แต่ตอนนี้ผมรู้สึกว่าเราถูกล้อมไว้แล้ว ล้อมด้วยจักรวาลที่ไม่มีแม้แต่พระเจ้า มีเพียงเราและสิ่งที่เราเผลอปลุกมันขึ้นมา บันทึกชุดที่10บันทึกที่2คลั่งและทำลาย ผมไม่รู้ว่าอะไรเป็นตัวจุดชนวน บางทีอาจจะเป็นเพราะภาพสุดท้ายที่ผมเห็นในจอมอนิเตอร์ เงาที่ไร้รูปร่างที่กำลังเคลื่อนไหวอยู่ตรงทางเดิน หรือว่าศพครึ่งท่อนที่นอนในห้องกักกัน หรือว่าเสียงเพลงกล่อมเด็กจากระบบ AI ที่เล่นวนซ้ำมาจากไหนก็ไม่รู้ ผมกรีดร้องใส่ห้องที่ว่างเปล่า โยนเก้าอี้ใส่กระจกแสดงสถานะจนมันแตกร้าวผมปัดจอสัมผัสทิ้งจนมันตกพื้น จนมันแตกกระจายเหมือนเศษแก้วในหัวของผม ทุกเสียงเตือนที่หน้าจอแสดงข้อความเอเรอร์กลายเป็นรอยยิ้มหัวเราะเยาะผม ระบบควบคุมไม่เสถียรกรุณารายงานต่อศูนย์บัญชาการ ศูนย์บัญชาการเหรอ มันไม่มีอีกแล้ว มันมีแต่ผมกับกลิ่นเลือดที่เริ่มคุ้นจมูกมากขึ้นทุกที ผมเริ่มทุบฝาผนัง ทุบประตู โยนชิ้นส่วนอุปกรณ์ควบคุมใส่ผนังโลหะ และสุดท้าย ผมสุดลงกลางซากความพินาศที่ตัวเองก่อขึ้น มันเงียบงัน เงียบเกินไป บันทึกชุดที่10บันทึกที่3ออกไปตายในอวกาศ ผมนั่งอยู่ท่ามกลางเศษซากที่ตัวเองก่อขึ้น แผลวงจรแตกละเอียด
เศษกระจกฝังอยู่ที่มือ และเสียงเตือนที่ดับไปแล้วมันเหมือนหัวใจของใครบางคน ผมไม่เหลือเหตุผลอะไรที่จะอยู่ต่อบนยานลำนี้ ผมกลับไปยังห้องทิ้งขยะ ที่ซึ่งยานลี้ภัยยังคงอยู่เหมือนเดิม เหมือนมันรอคนขี้ขลาดอย่างผมมาเสมอ ผมตรวจสอบระบบอย่างเงียบงัน ไม่มีใครเถียง ไม่มีใครสั่ง ไม่มีแม้แต่เสียงของมนุษย์ ภายในยานลำนี้ไม่ได้ออกแบบมาเพื่อเดินทางมันเพื่อเอาตัวรอด เหมือนโรงศพที่มีระบบหายใจได้ แต่สำหรับผมมันมากพอ ผมตั้งเส้นทางออกไปข้างนอก ที่ไหนก็ได้ที่ไม่ใช่ที่นี่ในใจผมหวังเพียงว่าจะไม่มีอะไรเหลือให้กลับมาอีก บันทึกจุดที่ 10 บันทึกที่ 4 เริ่มกลายพันธุ์ ผมไม่แน่ใจว่ามันเริ่มตั้งแต่เมื่อไหร่ อาจจะเป็นตอนที่ผมเผลอเอามือข่วนตัวเองตอนอาบน้ำเลือดในห้องควบคุม หรืออาจจะเป็นก่อนหน้านั้นที่ผมจับเนื้อเน่าเปื่อยของหญิงคนนั้น แล้วรู้สึกว่ามันอุ่น มันไม่ใช่บาดแผลธรรมดา ผิวหนังบริเวณนั้นมันเริ่มแข็ง เหมือนกล้ามเนื้อที่กำลังหดตัวเพื่อสร้างรูปร่างใหม่ที่ผมไม่รู้จัก เส้นเลือดบางเส้นใต้ผิวหนังมันดูเหมือนจะเคลื่อนไหวได้เองด้วยซ้ำผมเห็นมัน ผมรู้สึกได้ หัวใจผมเต้นแรงกว่าปกติ บางครั้งมันก็หยุด แล้วก็กลับมาเต้นต่อ ยังกับว่ามีใครบางคนรีเซ็ตจากภายนอก ผมเริ่มมองเห็นในความมืดได้ดีเกินไปเสียงฝีเท้าที่ไกลหลายร้อยเมตรมันกลับแหลมชัดเหมือนเดินอยู่ข้างหู ผมหายใจช้าลง และทุกครั้งที่ผมมองกระจกผมหวังเพียงจะเห็นตัวผมแบบที่เคยเป็น แต่ที่สะท้อนกลับมามันคืออะไรบางอย่างที่สายตาไม่กระพริบ บันทึกชุดที่ 10 บันทึกที่ 5 ผิวน้ำมันไม่ใช่อวกาศภายนอกอย่างที่ผมคิด แรงกระแทกตอนที่ยานลี้ภัยหลุดพ้นออกจากท่อต่อมันทำให้ผมสลบไปชั่วครู่ในเมื่อผมรู้สึกตัวอีกครั้งผมไม่ได้ลอยตัวอยู่ในอวกาศผมกำลังลอยตัวอยู่ในของเหลวบางอย่างแรงดันภายนอกไม่ได้ฉีกยานออกไปชิ้นๆอย่างที่ผมคาดและเมื่อระบบสำรองเริ่มทำงานผมก็ได้ยินผมก็ได้เห็นแสงนั้นแสงจากด้านบนแสงของดวงอาทิตย์ที่สะท้อนผิวน้ำผมกำลังอยู่ใต้มหาสมุทรของดาวเคราะห์ดวงหนึ่งและในระยะสายตามีโครงสร้างคล้ายตึกสูงเรียงรายอยู่บนผิวน้ำมันเหมือนโลกแต่มันไม่ใช่โลกเสียงดนตรีผมลอยขึ้นในผิวน้ำด้วยระบบฉุกเฉินของยานเมื่อฟองอากาศแตกกระจายเป็นเสี้ยวของคลื่นผมก็เห็นท้องฟ้าที่เหมือนโลกมีเมฆมีแสงอาทิตย์และมีบ้านเรือนอยู่ริมฝั่งตึกสูงทอดยาวมันทอดยาวลงผืนน้ำผมหยุดหายใจไปชั่วขณะหนึ่งมันคือบ้านมันเหมือนบ้านมากเกินไปจนดูแปลกไม่มีปล่องควันไม่มีเสียงเครื่องยนต์ไม่มีแม้แต่รอยเท้าบนชายหาดเมืองทั้งเมืองมันดูนิ่งราวกับถูกแช่แข็งไปชั่วขณะหนึ่งและแล้วเสียงหนึ่งมันก็ลอดมาจากพื้นดินลอดมาจากในบ้านลอดมาจากทีวีในอาคารมันเป็นเสียงดนตรีเบาๆและมันไม่ใช่เสียงธรรมดามันคือเสียงเพลงกล่อมเด็กเพลงเดียวกับที่ระบบ AI มันเคยเล่นในยานแต่ที่นี่มันเล่นเองไม่มีลำโพงไม่มีระบบใดควบคุมเหมือนโลกกำลังจำลองอะไรบางอย่างที่ผมเคยรู้จักและกำลังเปิดเผยว่ามันเฝ้ามองผมได้นานแค่ไหนผมตัวแข็ง
ขนลุกทั้งร่าง และในวินาทีนั้นเอง ผมรู้ว่า ผมไม่ได้หนีมาไกลเลย ผมแค่ออกจากฝันร้ายหนึ่งเข้าสู่อีกฝันร้ายหนึ่งที่มันลึกกว่า คลิปจบแล้วนะครับ ดูเหมือนว่าโรมานจะหนีมาในที่ที่พวกเราทุกคนคุ้นเคยกันนะครับ ช่วยคอมเมนต์กันอย่างสุภาพด้วยนะครับ เรื่องนี้จบ แต่ซีรีส์นี้ยังมีต่อนะครับ ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์ ถ้าใช่อย่าลืมกดแชร์ และถ้าไม่อยากพลาดเรื่องอื่นในซีรีส์นี้กด Subscribe เลยครับ